อันนี้ไม่ใช่คลิปนะเป็นไลฟ์สดนะครับช่วงนี้ที่ภาคเหนือนะครับอากาศร้อนจัดแล้วก็ฝุ่นฝุ่นควันเยอะมากเลยครับก็อยากจะเข้ามาคุยกับ FC ทุกท่านนะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาแล้วก็มา Subscribe ช่อง Tech Adopt เยอะขึ้นพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เรากำลังมุ่งไปสู่10,000 Subscriber นะครับและที่เยอะขึ้นอย่างมากเลยตอนนี้ก็คือการจอยเป็น Membership Tech Adopt ครับจอย Membership Tech Adopt ตอนนี้50กว่าคนแล้วนะครับ50กว่าคนแล้วผมเองก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนช่อง Tech Adopt เรื่อยมานะครับก็บอกตรงเลยครับว่ามีคำถามจาก FC เยอะเยอะมากมายเลยนะที่ผมเองก็ไม่ได้ตอบ100%นะครับไม่ได้ตอบ100%ด้วยที่งานยุ่งนะครับก็เพื่อนๆเป็นไงบ้างครับตอนนี้แต่ละคนนะครับอยู่ที่ใดเหตุผลใดบ้างนะครับเผื่อเข้ามาก็มาทักทายผมได้นะครับนะไม่รู้ว่าหลายช่วงเวลานี้เข้าใจว่าน่าจะมีคนไอทีหรือว่าพวกเราชาวไอทีเนี่ยเข้ามาจอยมีส่วนร่วมบ้างนะครับยังไม่เห็นมีใครมาแต่ก็ไม่เป็นไรผมจะคุยไปเรื่อยๆนะครับมีหลายๆคนเข้ามาทักเข้ามาถามนะครับว่าช่วงนี้พี่รักทำอะไรนะครับ ก็จะเล่าให้ฟังว่าพี่ทำอะไรนะถือว่าแบ่งปันหรือว่าแชร์กันแล้วกันนะครับช่วงนี้งานของพี่รักเองเนี่ยก็จะเป็นงานในการที่จะ implement ระบบมากกว่านะครับแต่ implement ระบบในที่นี้คงเป็นลักษณะของ system นะครับจริงๆก็มี infrastructure นะที่ทำนะครับงานเน็ตเวิร์กก็ทำงานกล้องก็ทำงาน migration ช่วงเดือนอ่จริงๆเดือนกุมภาพันธ์นะครับพี่รักจะมีงาน migration ระบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับทั้ง migration ระบบเมลที่เป็น Microsoft Exchange Server เนี่ยขึ้นเป็น365นะครับอันนี้เหตุผลที่ต้องย้ายเนี่ยมีเหตุผลนะครับที่ลูกค้าต้องย้ายนะก็คือเดิมทีใช้ Microsoft Exchange Server 2016 2013สินะครับ เขาใช้ Exchange Server 2013นะครับแล้วจริงๆจะ migration เป็น Exchange Server 2016ก็ได้นะครับแต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าระบบเมลปัจจุบันเนี่ยนะครับเวลามันจะ stable หรือจะเสถียรได้เนี่ยจริงๆมันอยู่ที่เรื่องการ config การ tuning ระบบ Mail Gateway นะถ้าสมมุติว่าเรานะครับเราลงทุนอีเมลเราลงทุนอีเมล ทำไมต้องลงทุนอีเมลก็เพราะว่าองค์กรเหล่านี้นะครับเขาใช้เมลเยอะที่พี่ลักไปทำนะคือใช้เมลเยอะใช้ Exchange Server 2013ก่อนหน้าเป็น Exchange 2007นะครับ Small Business ด้วยนะแล้วพี่ลักก็ทำการ migrate Active Directory อะจาก Small Business ไม่รู้ว่าพวกเราทันหรือเปล่า Windows Server 2007 Small Business นะครับที่นี่ใช้คือ Small Business มันดีคือซื้อ Windows Server มา ใช่ไหมมันจะได้ Exchange Server มาด้วยอันนั้นคือนะครับรุ่นที่อายุเก่าอายุเก่าเหมือนพี่นี่แหละ2,000 Exchange Server 2007อยู่บน Windows Server นะครับ2008 R2 นะเสร็จปุ๊บพี่ก็เข้าไปเจอลูกค้ารายนี้นะครับระบบเขาไม่เสถียรพี่ก็เข้าไปแก้ปัญหาให้นะครับเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวรันทุกอย่างอันได้แก่ไม่รู้ว่าพวกเราเป็นหรือเปล่านะลองฟัง Scenario นี้ดูนะครับหลายๆที่เป็นโดยเฉพาะบริษัทที่ไม่ได้ใหญ่มากคำว่าไม่ใหญ่เนี่ยจริงๆเขาเป็นโรงงานขนาดใหญ่นะครับธุรกิจ300-400ล้านลูกค้าที่ทำคือโรงงานใหญ่โตแต่ว่าไอทีในองค์กรเนี่ยไม่ได้เขาเรียกว่าสวัสดีครับไอทีในองค์กรเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้เยอะมากให้นะครับ Pioneer นะครับไอทีในองค์กรไม่ได้เยอะมากนะก็คือ1แหละยูสเซอร์ในองค์กรเนี่ยมีสักประมาณ40กว่ายูสเซอร์50ยูสเซอร์อันนี้ SME นะในเชียงใหม่นะครับหรือหลายๆที่ที่อยู่แถวๆนี้นะครับแต่ว่าขนาดโรงงานเขาใหญ่ sizing เขาใหญ่มูลค่าธุรกิจเขาใหญ่นะครับแต่ไอทีเป็นแบบนี้นะครับใช้ Small Business Server ก่อนนะมีระบบเมลมี Active Directory มีไฟล์เซิร์ฟเวอร์
นะครับมี SQL Server รันอยู่บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวคิดดูแล้วกันนะครับอาในยุคนั้นนะครับถึงระยะเวลาผ่านมาก็คือผมเข้าไปเจอเขาประมาณปีเท่าไรนะปี2,500อ่า60ปี2560นะครับปี2560พี่เข้าไปนะครับก็ไปรับฟังปัญหานะครับคือ1แหละเขาจัดการ Active Directory จากผู้ให้บริการเดิมเนี่ยไม่ค่อยถูกต้องเท่าไรอันที่2ระบบเมลไม่ค่อยเสถียรนะครับอันที่3เลยเนี่ยไฟล์เซิร์ฟเวอร์ก็อยู่ในนั้นนะครับข้อดีอย่างหนึ่งในการที่เอาเซิร์ฟเวอร์มันมารวมกันเป็นก้อนเดียวกันคือประหยัดเรื่อง license แต่ข้อเสียคือถ้าคุณจะต้อง restart สมมุติข้างข้างในเซิร์ฟเวอร์ตัวเนี้ยมันมีบริการเยอะมันมีบริการทั้ง database ทั้งนั่นโน่นนี่แล้ว database หรือ Exchange สมมุติระบบเมลนะมันเกิดมีปัญหาจะต้อง restart เซอร์วิซแล้วทีนี้นะครับคือแค่บริการเดียวต้องการ restart เซอร์วิซเพื่อให้มันทำงานต่อได้กลายเป็นว่า database ไฟล์แชร์อะไรก็ตามที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ที่เอามารวมยำโฮะกันเนี่ยต้องเกิด downtime เนี่ยเขาเป็นอย่างงั้นนะครับทีนี้พอผ่านยุคหนึ่งมานะครับพี่เข้าไปก็ไปนั่งฟังปัญหาแล้วก็งานที่พี่รักทำนะครับปัจจุบันนี้ยังทำนะพวกเราปัจจุบันนี้ยังทำนะอย่าคิดว่างานสมัยใหม่มันต้องไปเอไอ Machine Learning อะไรก็ว่ากันไปมันไม่คือโลกแห่งกระแสมันก็เป็นกระแสเนาะแต่ในธุรกิจต่างๆเขาใช้1เครื่อง Client 40-50เครื่องหรือเป็นร้อยๆเครื่องหลายๆร้อยเครื่องนะอย่างเคสกรณีศึกษาเนี่ยมีอยู่ประมาณ4-50เครื่องนะครับเราจะจัดการคอมพิวเตอร์ยังไงเราจะจัดการยูสเซอร์ยังไงทักษะนี้ยังใช้งานได้นะครับถ้าเราไม่มีวิธีการจัดการวุ่นวายสุดๆอะไรที่เป็นยูสเซอร์น่ะวุ่นวายมากนะอะไรที่เป็นยูสเซอร์วุ่นวายมากนะครับ พี่รักก็ทำหน้าที่ในการเข้าไปฟังแล้วสังเคราะห์ออกมาก็ออกแบบระบบใหม่ให้ออกแบบระบบใหม่คำว่าออกแบบระบบใหม่อยากจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะว่าแบบที่1คำว่าออกแบบระบบใหม่ไม่ได้หมายถึงออกแบบเซิร์ฟเวอร์ Hardware System ใหม่นะคำว่าออกแบบระบบใหม่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจคิดไปแต่ว่าอ้อโอเคจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่เครื่องใหม่เน็ตเวิร์กใหม่ Storage ใหม่ไม่ใช่ นะครับในเชิงการเป็น System Engineer มันจะหมายถึงการที่เรามาดูซิว่าระบบในที่นี้ก็คืออย่างเช่นเขาเองเนี่ยใช้ Active Directory Active Directory คือระบบนะครับเราจะพูดถึง System Engineer System Design System ไม่ได้หมายถึงนะครับจริงๆ System มันก็รวมถึง Hardware ซอฟต์แวร์คนนั่นแหละนะแต่ว่าในที่นี้จะหมายถึง System ของระบบ Windows Server System Infrastructure นะครับมี AD พี่รักก็ทำการ Migration Active Directory จาก Windows Server 2008นะครับ Small Business เนี่ยมันเป็น Windows Server 2008 R2 นะครับข้างในก็มี Exchange มี Database มีไฟล์แชร์จริงๆมี SharePoint ด้วยนะแล้วก็มี WS US ด้วยนะ Windows Update Service เนี่ยนะครับหน้าที่ของพี่รักก็คือดีไซน์ใหม่เป็น Active Directory นะครับใช้หลักการ Migration นะครับหลายคนตอนนั้นที่เจอก็คือมีคนเข้ามาคุยกับลูกค้ารายนี้นะครับแล้วก็บอกว่า Migrate ไม่ได้หรอกนะครับ Migration AD ไม่ได้หรอกนะครับแต่พี่รักเองเนี่ยอย่างที่บอกพวกเราว่าพี่รักทำ lab เยอะทำการทดสอบเยอะนะครับก็ได้ทำการทดสอบและหาเทคนิคในการที่จะ Migration Active Directory ออกมาจาก Windows Server 2008 R2 Small Business นั่นแหละมา Windows Server 2012 R2 นะมา Windows Server 2012 R2 Exchange Server ที่เป็น 2007 ก็ Migration มาเป็น Exchange Server 2010 ก่อนแล้วขึ้นมาเป็น Exchange Server 2013แยกเซิร์ฟเวอร์ก็จะมี AD อย่างน้อย1เครื่องแต่ลูกค้าที่นี่ก็มี Exchange Server มี Active Directory Domain Controller เนี่ย2ตัวอย่างน้อย2ตัวมี Exchange Server 1เครื่องไฟล์เซิร์ฟเวอร์แยกออกไปจากเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวมี AD 1เครื่องเลยนะ AD 1เครื่องมี Exchange Server 1เครื่องมี
ไฟล์เซิร์ฟเวอร์1เครื่องมี Database SQL Server นะครับ SQL Server นะครับตอนนั้นลูกค้าใช้ SQL Server 2008มั้งนะครับ1เครื่อง4เครื่องเลยนะนะครับและยังมีระบบบัญชีระบบ ERP ระบบมี VM สัก10กว่า VM สามารถแยกได้ภายหลังเพราะมันยังมีเซิร์ฟเวอร์อื่นๆอยู่แล้วก็ migration ระบบเนี่ยจากระบบ Physical ขึ้นมายัง Virtualization นะครับก็เป็น VMware นั่นแหละก็ย้ายมาเป็น VMware ในยุคนั้นนะครับลูกค้าก็ซื้อ VMware นั่นแหละมาใช้ก็เป็น Virtualization นะครับส่วนดีไซน์เซิร์ฟเวอร์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะดีไซน์เซิร์ฟเวอร์อีกเรื่องหนึ่งนั่นแหละครับทีนี้เนี่ยพี่จะบอกว่าการที่เราทำงานไอทีเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำงานไปพี่อยากให้ได้ประสบการณ์ก็คือความเข้าใจงานไอทีเชิงระบบนะความเข้าใจงานไอทีเชิงระบบนะครับ ถ้าเราไม่ได้ตรงนี้สิ่งที่เราจะเสียโอกาสมากก็คือเราเหมือนกับตาบอดคำช้างถ้างานของเรามันเป็น specialist มากๆ specialist มากๆหรือทำอะไรที่อยู่ในส่วนหนึ่งเล็กๆแล้วเราไม่รู้ว่าเราอยู่เกี่ยวข้องอะไรกับส่วนอื่นเนี่ยอันนี้อันตรายมากเพราะว่าพอเราทำไปเรื่อยๆนานๆไปเนี่ยนะครับเราไม่ได้ความรู้เท่าที่ควร นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในจุดที่จะต้องทำแล้วมัน specialist มากๆนะครับมันเป็น subsystem มากๆพี่รักแนะนำว่าเฮ้ยอาจจะต้องมองโอกาสให้ตัวเองหน่อยนะว่าขยับออกมาแล้วมาดูเชิงอย่างเช่นเฮ้ยแทนที่จะเป็นยูสเซอร์ไอทีซัปพอร์ตที่สร้างยูสเซอร์อย่างเดียวต้องหาโอกาสให้ตัวเองเป็นคนที่สามารถที่จะโพรโมต Domain Controller ได้ดีไซน์มันได้โพรโมตมันได้ถ้ามันเกิดปัญหา troubleshooting มันได้เนี่ยพี่อยากให้พวกเรามีสกิลอย่างงี้ นะครับเพราะมันจะทำให้เราเองเนี่ยยิ่งอยู่ไปเราจะเข้าใจระบบพอเข้าใจระบบเองเนี่ยเราจะรู้เลยว่าองค์กรขนาดเล็กอย่างเงี้ยถ้า implement Active Directory นะครับบางคนอาจจะสบประมาทนะว่าเกี่ยวกับ Domain Controller Active Directory เฮ้ยมันก็ไม่เห็นจะยากนี่โพรโมตมันก็ง่ายๆเองเห็นไหมบางคนมองแบบนี้นะครับ next แต่สำหรับพี่ลักษณ์เองไม่ได้มองอย่างงั้นมองเวลาเรามองเชิง scenario เรามองเชิงการ implement ไปใช้งานคำว่า implement ในที่นี้สมมุติคำว่า implement นะเราจะเอา domain controller นะครับเราจะเอา Windows Server 2025พูดให้มันทันสมัยนะเราจะเอา Windows Server 2025นะครับไปใช้งานในองค์กรนะสมมุติองค์กรเราใหม่ๆเลยนะคลีนๆเลยนะเราจะโพรโมตมันขึ้นมาเราจะเริ่มต้นยังไงนะครับ หลายคนจะตอบเลยว่าโอเคพี่รักก็ทำอย่างงี้ครับเอาเซิร์ฟเวอร์มา1เครื่องแน่นอนว่าเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เป็น Windows Server 2025เราก็ลง2025ลงไปเป็น Virtual Machine ครับพี่นะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเครื่องนี้ตั้งชื่อโอเคเราอาจจะตั้งชื่อ DC1 หรืออาจจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ตามเทมเพลตที่เราเตรียมไว้นะDomain Controller 1หรือชื่ออะไรก็ได้ DC1 หลังจากนั้นฟิกซ์ IP ครับพี่รักแล้วก็โพรโมต Domain Controller ขึ้นมา โพรโมตแล้วทำไงต่อโพรโมต Domain Controller นะครับก็เข้าไปที่ Windows Server นะครับแล้วก็ไปที่Server Manager ใช่ไหม Server Manager คือเครื่องมือที่พวกเรามักจะใช้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บไปไหนต่อก็ไปเพิ่ม role นะครับไปเพิ่ม role Active Directory Service นะครับ add role เข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำการโพรโมตเครื่องนี้ให้เป็น Domain Controller ตอนติดตั้งก็เลือกให้มันเป็น DNS Server ด้วยนะเน็กๆๆจบแล้วก็สร้าง user แล้วไงต่อก็เนี่ยครับ user สามารถใช้งานได้เลยแล้วก็ user join domain นะครับคำว่า implement เนี่ยมันจะมีความมากกว่าที่ว่าตรงที่โอเคเราจะต้องนึกถึงแล้วว่า user เองเนี่ยนะจะเข้ามาใช้ระบบ user เองที่เราสร้างพาสเวิร์ด user template เราจะทำยังไงพาสเวิร์ด policy เราจะทำยังไงพาสเวิร์ดต้องกี่ตัว ใช่ไหมเราจะทำอย่างนั้นแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยแพลนว่าโอเคนะครับเราจะrename คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเลยแต่ละแผนกจะมีชื่อคอมพิวเตอร์ของแผนกตัวเองแล้วก็รันเป็นหมายเลขนะครับอย่างเช่นแผนกบัญชีมีอยู่10คนแผนกบัญชีก็จะรันแผนกบัญชีเป็น10คน
นะครับหรือเราจะตั้งชื่อคอมพิวเตอร์เป็นชื่อคนดีเป็นต้น scenario ในการ implement มันจะมาแล้วเสร็จปุ๊บนะครับพอตกลงเทมเพลตในการจอย domain ของคอมพิวเตอร์เนมเทมเพลตแล้วนะครับจอย domain เข้ามายูสเซอร์จะล็อกอินยูสเซอร์จะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะต้องล็อกอินยังไงเขาจะใช้พาสเวิร์ดยังไงนะถ้า implement งานไอทีอย่างเราอ่าเราก็ต้องไปสื่อสารกับยูสเซอร์นะครับอย่างพี่รัก implement เนี่ยนะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงพี่รักจะให้ความสำคัญกับยูสเซอร์นะเพราะว่าสิ่งที่มันวุ่นวายที่สุดก็คือยูสเซอร์นะครับดังนั้นไม่สามารถให้คนมาฟังทั้งหมดก็ต้องมีตัวแทนของแต่ละแผนกมานั่งเป็นตัวแทนฟังส่วนวิธีการว่านะครับถ้า implement เสร็จแล้วมีระบบเมลขั้นตอนการใช้งานคอมพิวเตอร์ต้องเป็นยังไง เป็นต้นนะครับใช้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์เขาจะต้องเห็นไดรฟ์อะไรบ้างเป็นต้นเราก็ต้องมีการเตรียมไดรฟ์ก่อนหน้าที่จะ map ไดรฟ์ไปให้ยูสเซอร์เราก็ต้องมีการคุยและเตรียมเรื่องอะไร security ใช่ไหมไฟล์เซิร์ฟเวอร์อย่างงี้เป็นต้นเนี่ยการ implement มันจะถูกคิดโดยบริบทที่จะส่งมอบไปยังให้ผู้ใช้เพื่อให้ผู้ใช้งานเองนะคือยูสเซอร์นี่แหละที่พวกเราลบราค่าฟันกันกับยูสเซอร์เนี่ยนะครับเราต้อง เตรียมตัวกับเขาเตรียมตัวเตรียมข้อมูลเตรียมการต่างๆเพื่อให้ยูสเซอร์นะครับเวลา implement ไปเนี่ยเวลาที่ยูสเซอร์ล็อกอินเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์เขาด้วยยูสเซอร์ที่เป็น AD ใช่ไหมล็อกอินชื่อนายวิชัยสมมุติวิชัยนะครับวิชัยล็อกอินเข้าไปพาสเวิร์ดปุ๊บนะครับก่อนหน้าเรามีการสื่อสารกับยูสเซอร์เราส่งอีเมลไปแจ้งเขาจะรู้ว่าใส่พาสเวิร์ดแบบนี้ไปก่อนนะแล้วคุณจะเปลี่ยนรหัสผ่าน ยูสเซอร์จะเปลี่ยนรหัสผ่านเองวิธีการ implement ก็คือโอเคนะวิธีการ implement ก็คือตอนที่เราสร้างยูสเซอร์เราอาจจะให้พาสเวิร์ดฟิกซ์ไปก่อนว่าเท่านี้ไปก่อนพาสเวิร์ดเทมเพลต ABCDEFG สมมุติพาสเวิร์ดนะครับทุกคนก็จะใส่ ABCDEFG ใช่ครับไมค์จาก AirPods ครับมันดังดีหรือไหมหรือเปล่าครับหรือว่าไม่ดังเลยครับผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็จะเห็นในอีเมลใช่ไหมครับว่าโอเคนะจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบและคอมพิวเตอร์ใหม่ที่คุณจะล็อกอินเข้าไปนะครับคุณจะต้องเลือกเปลี่ยนจากคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็เปลี่ยนแทนที่จะเป็นชื่อคอมพิวเตอร์เป็น TechAdopt เป็นต้น Domain Controller แล้วก็ใส่ชื่อวิชัยแล้วก็ใส่พาสเวิร์ดเริ่มต้นก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9สมมุตินะครับพอใส่เสร็จปุ๊บนะครับเขาจะให้คุณเปลี่ยนรหัสผ่านคุณอย่างน้อยต้อง12ตัวนะสมมุตินะครับยูสเซอร์อาจจะไม่สะดวกในการที่บอกว่าจะต้องใส่พาสเวิร์ดที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ complexity complex ก็คือที่มีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวอักษรอะไรอักษรพิเศษอะยูสเซอร์เองอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะไม่ถนัดนะครับระยะแรกอาจจะต้องหยวนกันหน่อยนะครับ12ตัวก็นะครับต้อง12ตัวแต่นะครับเราก็สอนให้ยูสเซอร์กรอกนะครับและให้คำแนะนำท้ายที่สุดเขาก็จะล็อกอินเข้าระบบได้นะครับล็อกอินเข้าระบบได้ก็จะมีการเปิดสเต็ปที่1 2 3 4ไอทีก็จะเข้าไปคัฟเวอร์งานต่างๆนะครับเข้าไปคัฟเวอร์งานต่างๆอย่างเช่นMicrosoft Office ที่คนคงติดตั้งมาแล้วใช่ไหม Microsoft Office ติดตั้งมาแล้วเหลือ config ยูสเซอร์เราเนี่ยจะใช้อะไร1ยูสเซอร์เราล็อกอินเสร็จปุ๊บจะได้ map drive เขาได้ map drive ตามแผนกเขาหรือเปล่านี่สำคัญเห็นไหมเขาได้อะไรอีกเขาได้พรินเตอร์เครื่องเน็ตเวิร์กพรินเตอร์ที่เขามีสิทธิ์ใช้งานหรือเปล่าใช่ไหมครับอาแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันที่เป็นระบบเมลเราจะใช้ Microsoft Outlook กันใช่ไหม Microsoft Outlook Connect Exchange Server หรือเปล่าแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าหรือว่า Connect Microsoft Office 365ที่เป็นเมลที่บน Exchange ออนไลน์หรือเปล่าเนี่ยเป็นต้น Scenario แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นยูสเซอร์จะได้ experience จากเราในการที่เราเองเตรียมการที่ implement นะครับเขานะครับถ้าเราเตรียมการดีนะครับพวกนี้เป็น auto deploy ได้เกือบ100%นต์นะอาจจะ80% 90% auto deploy ได้อาจจะมีนิดๆหน่อยๆที่จะต้องเข้าไปยุ่งนะครับเผลอๆคุณให้ไกด์ไลน์ยูสเซอร์ถ้าคุณเทสต์มาแล้วคุณให้ document manual ผ่านอีเมลไปก็ได้ไม่เกิน5สเต็ป
คุณจะได้ระบบทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นต้นนี่คือการ implement นะครับนี่คือการ implement นะครับนอกจากนั้นก็จะมีเรื่อง Group Policy ใช่ไหมทำ Group Policy เตรียมไว้อะไรที่มันต้องใช้ Group Policy เพื่อคอนโทรลคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปนะครับเป็นต้นเราก็ได้เตรียมไว้นะครับทีนี้ Domain Controller มี1เครื่องอาจจะไม่ปลอดภัยคุณอาจจะต้องมี2เครื่องใช่ไหม Domain Controller เครื่องที่1เครื่องที่2มันไม่ใช่แค่เรื่องของ redundancy นะมันอาจจะเป็นเรื่องของอย่างเช่นคุณมียูสเซอร์อยู่ทั้งหมดพี่ลักษณ์มียูสเซอร์มีลูกค้าที่มียูสเซอร์ที่ทำ Active Directory ให้อะนะครับหลายพันนะหลายพัน800 700หรือ400 500เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลย Active Directory บางโรงงานเนี่ยนะครับหลายพันยูสเซอร์เลยนะครับรวมทั้งมีหลายที่นะครับรวมทั้งมีหลายที่นะครับการดีไซน์ Domain Controller เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเลยว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับยุคก่อนเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเช่นเน็ตเวิร์กมันข้ามไซต์มันไม่ได้เร็วเหมือนสมัยนี้มันจะต้องมีเรื่องการ Replication เรื่องการจัดการ Rep ให้มันดีด้วยนะแต่ยุคนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องพวกนี้เลยนะ เพราะเน็ตเวิร์กมันเร็วอะนะครับการเล็บนี่ถือว่าขี้ประติ๋วเลยนะขี้ประติ๋วเลยนะครับการทำ Active Directory Multi Branch เนี่ย Multi Site เนี่ยนะครับปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับที่พี่รักดีไซน์ให้นะครับซึ่งงานเดือนพี่รักบอกเลยว่าสักครู่นะแป๊บหนึ่งงานเดือนช่วงกุมภานะครับมีงานที่พี่รักทำก็คือเยอะมากเลยนะคือ Migrate Domain Controller นี่แหละ ก็คือจาก Windows Server ที่เป็น2,000อันที่1เลย2012 R2 นะครับลูกค้าก็ซื้อ Windows Server 2025มาก็ migration เป็น Windows Server 2025นั่นแหละ Domain Controller นะครับก็ migration มาเป็น2025ทำได้ไหมทำได้นะครับทำได้นะแล้วก็ migration Microsoft Exchange Server นะครับจากเวอร์ชันเก่าซึ่งเขาใช้บางที่ก็เป็น2013นะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น2019ยังไม่มี Exchange Server เวอร์ชันใหม่กว่านี้นะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือ Migration Exchange Server นะครับที่เป็น2013หรือ2016เนี่ยซึ่งเขาไม่ได้ใช้ระบบเมลบน On-prem แล้วเหตุผลคือไม่มี Mail Gateway ที่เหมาะสมแต่ก่อนเนี่ยลูกค้าพี่รักเนี่ยจะใช้พวก Fortimail Mail Gateway คือ Fortimail นะครับมันจะมีรุ่น 60D 6 60E Fortimail ตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีสำหรับองค์กรที่80 Mailbox 50 Mailbox อะไรพวกเนี้ยจะมีแต่ปัจจุบันน่ะไม่ขายแล้วนะครับไม่ขายแล้วนะครับแล้วก็ถ้าโดยรวมการตั้งระบบเมลเองเนี่ยถ้าไม่ใช่ Mailbox จำนวนเยอะถ้าไม่ใช่ Mailbox จำนวนเยอะหลายร้อยหรือตั้งแต่100ขึ้นไปนะครับตั้งเองเนี่ยไม่คุ้มยุคนี้ไม่คุ้ม อยากถามว่าพี่รักที่บริษัทพี่เนี่ยพี่ตั้งระบบเมลเองหรือเปล่าพี่รักไม่ตั้งระบบเมลเองเหตุผลคือ1ละมันมีคอสต์เยอะกว่าทั้งอะไรบ้าง1เราต้องซื้อ Mail Gateway นะครับก็คือ Spam Firewall เราต้องมีนะ2 Firewall เราต้องมีอยู่แล้วนะครับอย่างที่ออฟฟิศมี Firewall อยู่แล้วแต่ต้องซื้อ Spam Firewall เห็นไหมหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับโน่นน่ะ7-8หมื่นนั่นน่ะสแกนเมลนะครับจะเป็นซอฟต์แวร์จะเป็นอะไรก็ตามจ่ายเยอะเหมือนกันและต่อมาก็คืออินเทอร์เน็ตที่มันเป็น Fixed IP Fixed IP ที่ไม่ใช่เป็น IP ที่มันเป็นไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ IP ที่มันฟิกซ์ให้เราเนี่ยมันมี2แบบนะแบบที่1คือ IP ฟิกซ์มาให้ก็จริงแต่ตระกูลของ IP address นั่นน่ะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร Dynamic IP อยู่ไอ้แบบเนี้ยไม่โอเคในการทำระบบเมลแต่เอาไปทำแอปพลิเคชันนั่นโน่นนี่ต่างๆมันไม่มีปัญหาแต่ระบบเมลมันเซนซิทิฟเพราะระบบเมลมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับมันจะถูก spoof ไม่ได้ความน่าเชื่อถือของ IP มันต้องไม่เป็น Dynamic IP อะอันนี้คือที่พี่รักเจอนะครับถ้าจะใช้ให้ stable คุณต้องไปซื้อ Lead Line ที่เป็น Lead Line วงจรบิซิเนสปิด Lead Line เดือนหนึ่งจ่ายค่า Lead Line ก็โน่นละหลักหมื่นเนี่ยถ้าใครจะใช้แบบนี้นะครับลูกค้าพี่รักเคยใช้มาแล้วแบบถูกๆอะฟิกซ์ IP แบบเดือน3-4พันหรือหมายเลขละพันไม่เวิร์กนะครับซึ่งพี่ก็ไม่ recommend เลยนะครับเพราะท้ายที่สุดต้องไปนั่งแก้ blacklist ตลอดไม่ไหวครับนะครับธุรกิจต้องการความน่าเชื่อถือ
นะครับมีอยู่4-5รายที่ใช้และดูแลให้ก็ migration ขึ้นมายังมี Exchange อยู่นะแต่ migration ขึ้น365นะครับแล้วก็ดูแลให้เบ็ดเสร็จเลยทั้ง DNS Public DNS นะครับ Office 365 Portal Tenant ต่างๆดูแลให้หมดเลยแล้วก็ migration ขึ้นไปบน Office 365นะครับบอกเลยว่าหลังจากที่ migration ขึ้นไปแล้วนะครับไอเดียนี้ก็ช่วยลดคอสต์ให้เขาเพียบเลยนะครับเพราะอะไรลดค่าอินเทอร์เน็ตทีไลน์ไม่ต้องต่อ MA Fortimail นะครับใช่ไหม2องอย่างนี้ก็เยอะแล้วนะนะครับพวกนี้อ่า Anti ไวรัสก็ลดลงไปใช่ไหมครับอันเนี้ยเป็นต้นเนี่ยไอเดียพวกนี้ก็ช่วยนะครับแล้วก็ย้ายขึ้นไปก็ใช้เวลาไม่นานใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็แพลนอันเนี้ยก็คือระบบที่เขาใช้งานอยู่นะครับแล้วก็จัดการเรื่องระบบแบ็กอัปให้ดีนะจัดการระบบแบ็กอัปให้ดีมาแชร์นิดหนึ่งนะครับว่าองค์กรแต่ละองค์กรที่ใช้ระบบไอทีนี่นะในเชิง System ก็คือเราจะเห็นข้างบนเนาะ ว่ามันมีระบบปฏิบัติการระบบแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆ System ข้างบนตรงเนี้ยที่มันเป็นระบบในธุรกิจต่างๆมันมีความสำคัญนะพวกเราจะต้องจับให้เข้าใจนะถ้าเราเข้าใจมันดีแล้วโดยมีแก่นกลางก็คือ Microsoft Windows Server Domain Controller นี่แหละแล้วก็มันก็จะไป SQL Server คุณก็ต้องเรียนการบริหารจัดการ SQL Server Administration หรือดัตเตอร์เบสอื่นที่เขานิยมกันปัจจุบันอย่างเช่น Postgres Database เหรอหรือ MySQL นะครับการที่เรามีความเข้าใจตรงนี้เนี่ยดีนะครับมันจะเป็นพื้นฐานให้เราขยับขยายงานของเราได้ง่ายนะครับเข้าใจเชิงระบบพี่รักกล้าบอกเลยว่าลงทุนกับตัวเองเรื่องความเข้าใจเชิงระบบพอคุณเข้าใจเรื่องเชิงระบบดีนะครับหมายถึงว่าดูระบบนี้คุณจะเห็น Architecture ของมันได้ ดูซอฟต์แวร์ตรงเนี้ยคุณจะเห็น Architecture ของซอฟต์แวร์ได้คำว่า Architecture ของซอฟต์แวร์ก็คืออย่างเช่น Client Server พวกเราคุ้นเคยไหมนะครับมี Client เวลาวิ่งเข้ามาเอาโปรแกรมก็วิ่งเอามาเอาที่เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์เป็นคนรันงานใช่ไหมครับถ้าเป็นลักษณะของ Architecture ที่เป็น Tier ของแอปพลิเคชันlayer เขาเรียกว่า Three Tier Architecture อย่างเงี้ยคุณก็จะมีเรื่องของอะไรนะครับ มีด data data tier ใช่ไหมครับมี logic tier แล้วก็มี front end ใช่ไหมไอ้พวกนี้พอคุณเข้าใจคุณจะรู้ว่าซอฟต์แวร์ลักษณะนี้นะเวลา client เชื่อมต่อมามันเชื่อมต่อยังไงคุณจะมองระบบออกเวลาคุณจะจัดการหรือคุณจะ troubleshooting นะครับหรือคุณจะดู overall ของ system อะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้คุณมองปลั๊กเดียวออกเลยแล้วถ้ามันเกิดปัญหานะครับหลายๆคนเนี่ยเวลานะครับทำงานนะครับแล้วระบบเกิดปัญหาเนี่ยสาเหตุที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แล้วก็งมอยู่แล้วก็ไม่รู้คืออะไรรู้ไหมครับคือไม่เข้าใจว่าระบบเนี้ยมันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรระบบนี้เกี่ยวข้องกับส่วนไหนบ้างเป็นต้นโดยเฉพาะแอปพลิเคชันเวลา troubleshooting ในเชิง performance อย่างเงี้ยมันต้องไล่ดูว่าปัญหามันเกิดจากอะไรมันเกี่ยวข้องกับส่วนไหนบ้างเนี่ยสำคัญ พอไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับส่วนไหนบ้างนะครับอย่างเช่นปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับดัตเตอร์เบสอานะครับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับดัตเตอร์เบสหรือปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับการใช้งานโปรแกรมของยูสเซอร์นะครับเกิดขึ้นกับแทบทุกองค์กรเลยเพราะผมเคยพี่รักเองเนี่ยไปแก้ปัญหาให้กับหลายๆที่ปัญหาคือใช้โปรแกรมแล้วเฮ้ยโปรแกรมวิ่งเข้ามาที่ระบบยูสเซอร์ใช้โปรแกรมแรกๆเร็ว เพราะอะไร1ข้อมูลไม่เยอะ2คนใช้น้อยแรกๆข้อมูลยังไม่เยอะนะครับ2มันยังไม่มีโหลดยังไม่มีดาตาอะไรเลยนะครับ3นะพอใช้นานไปข้อมูลมันเยอะขึ้นแรกๆระบบมันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะขึ้นจะ implement ซอฟต์แวร์ตัวไหนก็ตามช่วงแรกๆมันเป็นช่วงที่กำลังเตรียมการ provisioning อยู่แล้วเสร็จปุ๊บพอใช้งานจริงนะครับไปสัก2ปี3ปี นะครับปัญหามาแล้วปัญหาด้านประสิทธิภาพของระบบมาแล้วนะซึ่งหลักๆมันมีอยู่2อย่างเลย1เลยโทษเซิร์ฟเวอร์ออกแบบไม่ดี
ช้านั่นโน่นนี่2เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเนี่ยแหละไม่ดีโปรแกรมที่เขาเขียนเนี่ยหลายๆองค์กรเขียนโปรแกรมขึ้นมาเองนะครับในโปรแกรมที่เขียนมันก็ต้องมีการ query มันมีคำสั่งในการ query database ใช่ไหมครับนะครับพวกเราจะรู้ว่าเวลาจะเขียนโปรแกรมเนี่ยเวลาจะ select ข้อมูลหรือจะเวลาพวกเนี้ยเทคนิคการใช้การเชื่อมต่อไปยัง database นั่นแหละสำคัญและ query นั่นแหละสำคัญการเปิดการปิดคอนเน็กชันกับ database อะสำคัญนะครับแล้ว query ถ้าคุณไม่ optimize query นะครับเป็น query ที่ซ้อนๆกันหรือ select star form อะไรอย่างเงี้ยมาไม่ฟิลเตอร์นี่ก็เป็นปัญหาได้นะครับนี่แหละไอ้ปัญหานี่แหละเป็นปัญหาที่แก้ยากนะครับเพราะ1ฝ่ายไอทีที่ดู System ก็บอกว่าเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์เร็วไม่มีปัญหาเนี่ยดูประสิทธิภาพดูสินะครับในขณะที่คุณบอกช้ามันไม่กระดิกเลยฝ่ายโปรแกรมก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาเขียนดีแล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์ของคุณนั่นแหละห่วยช้านะครับจะฆ่ากันอยู่แล้วแต่นี่ผมเคยไปอยู่ในสถานการณ์อย่างงี้นะโปรแกรมเมอร์ที่เป็นDev ไอทีนะครับต้องหาคนไปอยู่ตรงกลางเนี่ยพี่รักนี่แหละไปอยู่ตรงกลางนะครับไปอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะ1นะครับคนข้างในเนี่ยคุยกันไม่ค่อยจะฟังกันแล้วก็ต้องหาคนข้างนอกไปก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่เขาใช้กันนะครับดังนั้นพี่เองก็เข้าไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลางนะครับเล่าประสบการณ์ให้ฟังก็ได้การคุยตรงนี้มันเป็นการคุยไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครมีคำถามลองถามมาหรือลองแลกเปลี่ยนกันก็ได้แต่เดี๋ยวพี่จะขอคุยให้ฟังเรื่อยๆนะครับจะเกี่ยวข้องกับพวกเนี้ยSystem พวกเนี้ยสำคัญยังไม่ได้พูดถึงว่า Infrastructure ข้างล่างมันจะเป็นอะไรหรอกไม่ได้สนใจตรงนั้นมันเป็นอะไรก็ได้จริงๆอะถ้าดีไซน์ดีมันก็โอเคนั่นแหละนะครับจะพูดถึงตรงนี้เนี่ยระบบเนี่ยมันพอเราการเข้าใจระบบมันก็สำคัญคือโปรแกรมเมอร์เองเนี่ยเห็นภาพก็คือเขียนโปรแกรมนะครับฝั่ง Dev ซอฟต์แวร์เขียนโปรแกรม Connect Database Query รันออกมาแต่ Optimize ไม่รู้นะ Optimize Query หรือเปล่าหรือ Optimize Source Code หรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันรันออกได้อะมันมีผลที่ถูกต้องอะนะครับแรกๆมันก็เร็วหลังๆมามันช้าไงช้าๆๆจนกระทั่งแบบเฮ้ย น่ะไอทีก็บอกเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์มันที่คุณรันนี่นะเนี่ยมันกินทรัพยากรอย่างงี้นะเฮ้ยมันไม่ปกตินะผมเองก็เข้าไปในเคสอย่าสึกตรงนี้นะห้ามสึกตรงนี้นะเข้าไปเป็นคนกลางก็มันไม่สามารถที่จะเป็นเทวดาคนไหนหรอกครับไปอยู่ตรงกลางแล้วจะบอกว่าเฮ้ยคุณผิดนะเฮ้ยคุณผิดนะครับสิ่งหนึ่งที่จะทำในฐานะที่เราเป็นคนไอทีนะคือไปเก็บข้อมูลก่อนเก็บข้อมูลก่อน งานหนึ่งที่พี่รักชอบแล้วก็สนุกกับมันมากก็คืองาน Troubleshooting เพราะว่าเป็นงานยากเฮ้ยทำไมพี่รักชอบงานยากให้พวกเราคิดตามอย่างงี้นะถ้าเราทำงานง่ายถ้าเราทำงานง่ายแล้วไอ้งานเนี่ยใครก็ทำได้คุณคิดว่ามันดีไหมนะครับพี่ขอแป๊บหนึ่งขอกินชานิดหนึ่งถ้าเราเองเนี่ยทำได้ในขณะที่คนอื่นทำไม่ได้งานไอทีนะถ้าเราทำได้แต่คนอื่นทำไม่ได้ดีงานอะไรก็เหมือนกันน่ะ คือเรา differentiate เราจะต้องหาความต่างของตัวเราเองกับคนอื่นนะมันถึงจะดีนะครับที่พี่รักบอกก็คือดีนะครับเคสนี้ก็คืองานที่มันเป็นงาน troubleshooting อะมันยากสำหรับพี่มันก็ยากเพราะมันไม่รู้ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือทักษะในการวิเคราะห์วินิจฉัยเก็บข้อมูลแล้วเก็บอะไรล่ะเนี่ยแหละคือสาระสำคัญเลยนะครับสมมุติมันเกิดเหตุเกี่ยวกับ database มันช้า มันเกิดเหตุเกี่ยวกับไฟล์เซิร์ฟเวอร์มันช้า มันเกิดที่ว่า Domain Controller Activity User Login โคตรช้า นี่คืออาการ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือสืบจากอาการนะครับอาการต่างๆเหล่านี้ทำยังไงล่ะเราจะสืบได้ เราจะต้องหาว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเบื้องต้นจากการรับฟังก่อนนะ1เกิดแล้ว
ผลที่มันมักจะเกิดที่หน้างานมันเกิดอะไรบ้างอย่างเช่นดัตเตอร์เบสมันช้าอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรบ้างมันเกิดจากอะไรมันผ่านอะไรบ้างอย่างเช่นยูสเซอร์เนี่ยใช้โปรแกรมยูสเซอร์รันในเวลาแตกต่างกันได้ผลลัพธ์ต่างกันหรือเปล่ายูสเซอร์โซนนี้กับยูสเซอร์โซนโน้นผ่านสวิตช์ตัวเดียวกันหรือเปล่าสวิตช์ใช้วายฟายหรือใช้ LAN มีผลนะอาใช้วายฟายหรือใช้ LAN สวิตช์เป็นตัวแบบไหนวิ่งผ่านมาที่เซิร์ฟเวอร์ดูที่ Firewall ดูได้ไหมว่าอยู่ใน Firewall Policy อะไรฟิลเตอร์อะไรบ้างกรองอะไรบ้างวิ่งเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ดูซิเซิร์ฟเวอร์สวัสดีครับคุณศรีธนานะครับสวัสดีครับนะมาดูที่เซิร์ฟเวอร์ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับเวลายูสเซอร์วิ่งเข้ามาผ่านการเชื่อมต่อและจะใช้งาน Database มันต้องวิ่งผ่านทะลุเน็ตเวิร์กมาผ่านมายัง Virtualized Host วิ่งเข้ามายัง Virtual Machine ถ้าบอกว่าปัญหาด้าน performance คุณจะต้องหาจุดจับจุดตั้งคำถามเลยแล้วเซิร์ฟเวอร์มันพีกไหมอาเบื้องต้นก่อน Database เซิร์ฟเวอร์มันพีกหรือเปล่าเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้มันเป็น T-tier นะดังนั้นเนี่ยมันจะมี Database และมันจะมีเว็บแอปพลิเคชันที่เป็น Logic เซิร์ฟเวอร์หรือเป็น Front Server หรือเป็น Tier ที่ Source Code รันอยู่ นะครับปกติมันจะมี Client วิ่งเข้ามาที่เว็บแอปพลิเคชันเว็บแอปพลิเคชันมีลอจิกอยู่ลอจิกบางส่วนอยู่บน Database เพราะคุณไปเขียน Store Procedure คุณไปเขียนอะไรบน Database เพียบเลยนี่แล้วเวลาไปดูคุณดูเฉพาะ Database ปรากฏว่าแอปพลิเคชันเองมีปัญหาพีกใหญ่เลย Database ใสๆนิ้งๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับถ้าเป็นคนที่มีความเข้าใจเชิงระบบนะครับเขาจะสแกนก่อนเลยว่าระบบเนี้ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง โอเคมี client วิ่งผ่านแต่ client โซนนั้นดันถ้าสมมุติว่าปัญหาคือ client โซนนี้มีปัญหาไอ้ฝั่งเนี้ยไม่มีปัญหาอาจจะไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ก็ได้อาจจะเกี่ยวกับเซอร์วิซอยู่ฝากโน้นมันมีปัญหาก็ได้เห็นไหมการ troubleshooting แล้วอย่าเพิ่งปักใจว่าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาอย่าเพิ่งปักใจว่าเป็นปัญหาด้านประสิทธิภาพที่เซิร์ฟเวอร์บางทีนะยูสเซอร์มีปัญหายูสเซอร์มีความแตกต่างกันยังไงไอ้นี่บอกว่าใช้ไม่ได้ไอ้นี่ใช้ได้ไหมยูสเซอร์ชอบบอกว่าระบบล่ม ระบบของเครื่องของเขาอะมันล่มแต่ว่าไอ้ข้างๆอะนะครับพี่รักใช้ประจำเลยนะครับล่มยูสเซอร์ใช้คำรุนแรงไงยูสเซอร์มักจะใช้คำแบบนี้นะครับไอทีก็เราเองก็โอเคต้องอดทนอดกลั้นนิดหนึ่งโอ๊ยเจอเฮ้ยล่มเหรอรุนแรงไปมั้งแต่ว่าเฮ้ยเอางี้ครับเช็กหน่อยครับว่านะครับข้างๆเป็นหรือเปล่าแผนกนู้นเป็นหรือเปล่าเฮ้ยไม่เป็นแสดงว่าเครื่องนี้คือกำลังบอกว่าสโกปปัญหาการสโกปปัญหามันจะช่วยให้เรานะวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำว่าเฮ้ยตัดปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์ไปเลยนะมันไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เว้ยเพราะอะไรไอ้ฝั่งโน้นมันยังใช้ได้เลยแต่เซลล์ใช้งานได้ตอนเนี้ยมีเฉพาะปัญหาที่แผนกบัญชีโต๊ะนี้เท่านั้นแหละแผนกบัญชีโซนโน้นก็ยังใช้งานได้เลยเห็นไหมนี่คือวิธีการ finding แล้วก็แยกแยะแล้วก็ตัดเทคนิคก็แยกแยะแล้วก็ตัดเนี่ย separate zone เพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยปัญหาจริงๆเนี่ยบางทีมันอยู่ที่ยูสเซอร์เหมือนยูสเซอร์นั่นแหละพรินต์ไม่ออกบอกว่าระบบล่มนะครับเรา recheck ได้ทันทีว่าอีกฟากหนึ่งหรืออีกโต๊ะหนึ่งข้างๆพรินต์ได้ไหมไอ้โต๊ะข้างๆก็พรินต์ไม่ได้โต๊ะอื่นพรินต์ได้ไหมถ้าใช้เป็นอยู่ปรากฏว่าอะไรสวิตช์ใต้โต๊ะพังสมมุตินะมีแบบนี้เป็นต้นนี่คือลักษณะทักษะในการที่เราจะแก้ไขปัญหาอันนี้เป็นปัญหาการtroubleshooting ในเชิงของเดสก์ท็อปด้วยซ้ำใช่ไหมเนี่ยเป็นต้นนะครับถ้าแอปพลิเคชันมีปัญหาบางทีเนี่ยนะครับพอเราไล่ไปถึงเราไล่ส่วนประกอบว่าเฮ้ยกว่าจะถึงนะครับ กว่าจะถึงเซิร์ฟเวอร์กว่าจะถึง Database นะมีหลายๆส่วนประกอบแต่บางทีเนี่ยเราจะต้องวินิจฉัยเร็วเราต้องมีคำถามที่คมเหมือนกันนะคำถามที่มันคมเอางี้ทุกคนช้าหมดใช่หรือไม่ใช่อันนี้ทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยแม้กระทั่ง Dev ก็ยังรู้ไอทีก็รู้แล้ว
ก็แสดงว่าเฮ้ยเอาล่ะมันน่าจะเกี่ยวข้องกับตรงกลางนั่นแหละตรงกลางก็คือเซิร์ฟเวอร์ไม่แอปก็ database นะครับนะครับดังนั้นนะมันเกิดจากอะไรล่ะเนี่ยเป็นต้นนะครับ1คุณก็ต้องมีทักษะล่ะว่าเฮ้ยเราเราเราจะมาดูกันยังไงว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะนะครับพี่ลักษณ์ก็บอกโอเคงั้นถ้าเราเข้าใจ architecture ของซอฟต์แวร์ตัวนี้เดี๋ยวมันถูก request มันวิ่งเข้ามาที่เว็บแอปพลิเคชันอยู่แล้วมันไม่มันอาจจะเป็น1เครื่องหรือเป็นฟาร์มเป็น1เครื่องหรือเป็นฟาร์มสมมุติเป็น1เครื่องแล้วกันยังไม่ซับซ้อนมากเข้าไปดูเฮ้ยปรากฏว่าเอาจริงนะนะลักษณะของเว็บเนี่ยนะครับ1แหละมันไอ้ที่ง่ายที่สุดที่พวกเราจะเห็นก็คืออะไร CPU ไม่พอคุณก็เพิ่ม CPU RAM ไม่พอหรือดิสก์ไม่พออันนี้เว็บแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์อาจจะหรือเน็ตเวิร์กไหมอันนี้ดูง่ายแต่ดัตเตอร์เบสล่ะโอ้นะครับแต่คุณก็ต้องเก็บข้อมูลที่ฝั่งเว็บแอปเพราะบางทีเนี่ยนะครับพอเขารันคำสั่งบางคำสั่งปุ๊บปรากฏว่าเขียนแอปพลิเคชันไม่ดีเขียนแอปพลิเคชันไม่ดี loop มีเรื่องของการวน loop ที่ไม่ไม่ดีอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันก็กิน RAM เยอะเป็นต้นและพอมันมีการใช้ concurrent user เยอะๆเข้ามาใช้งานพร้อมกันนั่นแหละปัญหาคือ1มันเกิดจากโปรแกรมเขียนแล้วมันมีปัญหาโปรแกรมเขียนแล้วมีปัญหาซึ่งเราก็คุยกับ Programmer กลับไป debug ลองเช็กดูนะครับถ้าในแง่ของโปรแกรมและมันมักจะวิ่งไปที่ database แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมีคำสั่งและการใช้คอมมานด์ตรงนี้นะครับหรือคลิกปุ่มนี้เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยปรากฏว่าปรากฏว่าระบบช้าหมดเลยเกิดจากอะไรเกิดจากการที่เขาเขียน query ไม่ดีเขาเขียนแอปพลิเคชันไม่ดีและเห็นได้ชัดเลยว่าคลิกปุ่มเนี้ยปุ๊บ query เมื่อไหร่พีก CPU ค้างเกิด deadlock บน database เลยอย่างงี้เป็นต้นเนี่ยที่รักเล่าให้ฟังเห็นไหม เซิร์ฟเวอร์นะในยามปกติไม่เป็นนะแต่มักจะเป็นกับคลิกปุ่มนี้เมนูนี้เข้าตรงนี้เราก็สโกปปัญหาได้แล้ว Database นะครับบางเคสนะครับนะใช้ SQL Database เวอร์ชันฟรีนะครับมันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องการใช้ memory เซิร์ฟเวอร์ที่คุณเอาให้นี่โอ้โฮ RAM เสียเยอะเลยนะครับแต่มันใช้ได้กี่กิกเองอะแล้วของฟรีจำไม่ได้นะไอ้ SQL Server Express อะเป็นต้นอาแต่ Express นะครับมีปัญหาด้าน Query น่าจะใช้ memory ได้2กิกหรือกี่กิกเนี่ยไม่รู้อะแต่ให้ Windows Server ที่ทำหน้าที่ Database อะเยอะแต่ว่า Database มันมีความสามารถในการใช้ RAM อะน้อยอันนี้ก็เป็นสาเหตุลองกลับไปดูนะนะนะครับหรือไม่ก็ความสามารถในการใช้ CPU Core นะใส่ผิด assign ให้ตั้งเยอะแต่ Core ไม่ได้หรือ Core ของ CPU ไม่พอ หรือ add ให้ Windows Server เห็นแต่ Database นะครับรรู้ที่เราใช้งาน edition ที่เราใช้งานมันดันมีความสามารถในการใช้ CPU ไม่กี่คอร์คือเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น VMware หรือเป็น On-prem อะอาจจะมี32คอร์แต่ Database มีปัญญาใช้คอร์ของ CPU เนี่ย10คอร์24คอร์12คอร์สมมุตินะครับมันก็ไม่มีประโยชน์เป็นต้นเราเองก็ต้องเข้าใจ System ของ Database รุ่นนั้นๆที่เราใช้มันเจอพวกนี้ด้วยนะครับแล้วพอมันไม่ได้มีข้อจำกัดพวกนั้นก็ค่อยไปนั่งดูว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไร Database คือเซิร์ฟเวอร์เนี่ย RAM ไม่พอ CPU ไม่พอหรือ latency มันเยอะเกินไปหรือเน็ตเวิร์กกันแน่ใช้เน็ตเวิร์ก10กิกเลยดีไหมอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยซูมเอาต์ออกมาพอดีลงรายละเอียดก็อยากเล่าให้ฟังว่าพอเราเข้าใจระบบนะถ้าเราเข้าใจระบบแล้วแกะออกมาได้ว่าระบบเนี้ยมีส่วนประกอบตั้งแต่ยูสเซอร์วิ่งเข้ามาเนี่ยมีแอปเซิร์ฟเวอร์มีโมบายแอปเซิร์ฟเวอร์มี Database เซิร์ฟเวอร์มี Report เซิร์ฟเวอร์
มีอะไรอีกอะถ้าเราแกะออกมาปกติซอฟต์แวร์จะมีผังเขาเรียก System Diagram ของซอฟต์แวร์นั้นๆในองค์กรเราอะคนไอทีอย่างเราต้องไปเรียนรู้ต้องเอาผังนั้นมากรองและให้เข้าใจว่าซอฟต์แวร์เนี่ย1ที่ยูสเซอร์ในองค์กรเราใช้มันวิ่งผ่านอะไรบ้าง System มันเป็นยังไงถ้าทำความเข้าใจระบบนี้ได้ก็ยกความเข้าใจในการเรียนนะไปสู่ระบบอื่นๆไปสู่ระบบอื่นๆถ้าใครก็ตามทำแบบที่พี่รักแนะนำได้เวลานะครับแรกๆมันจะยากนะมันจะไม่ง่ายหรอกมันต้องใช้ความอยากความต้องการนะครับพี่เองเนี่ยมีความอยากและความต้องการนะครับพอเข้าใจเราจะรู้ว่าการใช้งานทั่วๆไปมันจะต้องมีขั้นตอนแล้วมันจะมี basically configuration หรือ baseline อะไรบ้างที่จะต้องทำให้มันถูกต้องแล้วถ้ามันจะเกิดปัญหามันเกิดปัญหาด้านโน้นนี่มีอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้เนี่ยถ้าเชิงระบบล่ะเนี่ยเป็นต้นนะครับถ้าเข้าใจแบบนี้มีเทคนิคทักษะเรียนรู้แบบนี้เกิดปัญหามันจะมีแผนผังระบบในหัวคุณพอมันเกิดตรงนี้คุณจะรู้เลยเฮ้ยปัญหานี้เกิดจากตรงนี้นะนะครับและท้ายที่สุดนะครับและท้ายที่สุดนะ เวลามันเกิดปัญหาแบบนี้แล้วมันเกิดที่ยูสเซอร์แล้วมันเกิดที่ยูสเซอร์นะครับคุณจะมีบารมีนะครับพี่รักคุยกับทีมงานนะพี่รักน้องๆบอกว่าถ้าคุณเป็นไอทีซัปพอร์ตนะหรือคุณเป็นไอที Engineer นะมันเกิดปัญหาใช่ไหมแล้วคุณเนี่ยมีบารมีพอหมายความว่าคุณรู้และเข้าใจพอนะคุณดีไซน์เองกับมือแล้วคุณเป็นคน implement มันเองกับมือถ้าคุณเจ๋งจริงก็คือต่อให้คุณจะต้องเข้าไปไซต์นั้นนะเข้าไปที่ไซต์นั้นนะสิ่งที่คุณจะต้อง อึ้งกับตัวเองคือพอคุณเข้าไปที่ไซต์นั้นปุ๊บปัญหาจะหายไปพวกคุณต้องเจอนะครับเพราะพวกคุณเหมือนเจไดที่มีพลังขั้นเทพพอคุณย่างกรายเข้าไปที่ลูกค้าหรือองค์กรนั้นหรือบริษัทตัวคุณเองอะนะครับคนอื่นนะลูกน้องคุณในองค์กรน่ะคุณเป็นไอทีซัปพอร์ตที่ Senior และมีความเข้าใจพอคุณเดินไปปุ๊บปัญหาหายมีนะครับไม่ได้หายแบบนั่นนะแต่ว่าด้วยไอเดียของคุณคุณบอกว่าให้ไปดูตรงนั้น ให้ไปดูตรงนั้นเดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวผมกำลังเข้าไปให้ไปดูตรงนั้นนะถ้าตรงนั้นเป็นแบบนี้ให้แก้เป็นอย่างงั้นนะพอคุณเข้าไปนะครับกำลังย่างเท้าเข้าไปที่หน้าประตูน้องๆในงานน้องๆในทีมโทรมาพี่รักครับที่พี่บอกอะครับแก้ปัญหาแล้วครับเห็นไหมนี่ไงมันมีบารมีพอไงเพราะคุณฟังอาการปุ๊บคุณวินิจฉัยได้เลยเฮ้ยไปตรงนั้นไปทำตรงนั้นปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากยูสเซอร์เลยไม่เป็นไรนี่ทำตรงนี้เป็นต้น นะครับเห็นไหมนะครับเนี่ยทักษะอันล้ำค่านะครับมีอันหนึ่งที่พี่อยากจะเสริมให้นะครับคือทักษะในการ1ในการเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจว่าปัญหามันคืออะไรเงี่ยหูฟังเสร็จตามองว่าปัญหานี้ที่มันเกิดขึ้นคืออะไรสเต็ปที่3คือปัญหานี้ที่มันเกิดขึ้นกับระบบไอทีคุณไม่ได้เจอคนแรกหรอกคุณไม่ได้เจอคนแรก มันมีคนอื่นเจอก่อนคุณแล้วในโลกนี้นะครับยิ่งคุณใช้ Windows Server 2019คุณไม่ได้คุณไม่ได้ใช้เซิร์ฟเวอร์2025นะคุณใช้ Windows 2019หรือ Windows 2016นะครับเนี่ยระบบคุณเนี่ยมันเกิดอาการอย่างเงี้ยเด้งเป็น dialog pop up ขึ้นมาน่ะ Error 1452ตื๊ดๆๆมีข้อความข้างหลังคุณเอาไปเซิร์ชในกูเกิลนะครับพอคุณเซิร์ชปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นตับเลย นั่นแหละคุณจะต้องฝ่าดงตับของ Resolve จาก Google ที่มันเซิร์ชเนี่ยคุณต้องฝ่าดงตรงนั้นแล้วคุณต้องไปนั่งไล่อ่านแน่นอนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วไปนั่งไล่อ่านดูคนไอทีมันเก่งอยู่แล้วนะนั่งอ่านดูอันไหนที่มันตรงกับ symptom คือ dialog ที่มัน error น่ะเข้าใจไหม error อะไรหมายเลขอะไร error คุณไปเซิร์ชคุณจะเจอเป็นตับเลยแล้วคุณฝึกไปฝึกมาคีย์เวิร์ดในการเซิร์ชของคุณจะแม่น พี่รักฝึกจนแม่นนะครับคนอื่นเซิร์ชโคตรเป็นชาติเลยพี่รักนี่บอกเลยถ้ามีอาการ Error แบบนี้ด้วยทักษะที่ฝึกอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะแต่
ทุกคนเนี่ยที่ฟังอยู่ตอนเนี้ยถ้าคุณฝึกเซิร์ชคุณจะเซิร์ชแม่นทำไมคุณเซิร์ชแม่นกว่าคนอื่นล่ะเพราะว่าคุณรู้ว่าปัญหามันคืออะไรมันน่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรในหัวคุณ behind the scene น่ะมันซ่อนอยู่มีคำนี้แหละแต่คำเนี้ยมันเหมือนกับว่าไปเซิร์ชแล้วมันเกี่ยวข้องกับอะไรด้วยทักษะที่คุณเซิร์ชเจอผลลัพธ์กับทักษะที่มันมีอยู่ในตัวคุณคุณจะรู้ว่ามันคืออะไร พอจัมป์เข้าไปในข้างในตรงเซิร์ชก็จะเห็นว่าเฮ้ยไอ้ที่มีอยู่เป็นร้อยๆเนี่ยคุณกรองมาสัก5สัก10ก่อนนะครับและท้ายที่สุดคุณก็จะฟิลเตอร์เหลือประมาณสัก3-4หัวข้อแล้วคุณจะเจอในนั้นแหละคุณอ่านไปสักประมาณแรกๆอาจจะนานอะหลังๆมาคุณจะแป๊บเดียวพี่กล้าบอกเลยนะแป๊บเดียวแล้วคุณจะเจอว่าอ้อปัญหานี่คืออย่างงี้ต่อให้มันไม่ได้บอกเราเป๊ะ100%แต่คุณจะรู้ว่าต้นตอของปัญหามันคืออะไรและคุณจะแก้มันได้ยังไงยกตัวอย่าง อยู่มาวันหนึ่งนะครับทีมงานของพี่รักได้รับโทรศัพท์จากลูกค้านะรับโทรศัพท์จากลูกค้าผลลัพธ์ก็คือเขาเข้าใช้งานไฟล์เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้มันก็จะขึ้น Access Security หรือ Access อะไรสักอย่างนี่แหละขึ้นมาเกี่ยวกับ Access นี่นะครับโอ้นะครับลูกค้าเองก็ไปงมกับไฟล์เซิร์ฟเวอร์อย่างยาวนานงมตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะครับลูกค้าพี่รักนะไปงม เขายังไม่บอกเรานะแต่พอข้ามเพราะเขาพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเองเขาก็ไปงมกับไฟล์เซิร์ฟเวอร์นั่นแหละเอ๊ะทำไมมันไปทำแล้วสมมุติแชร์โฟลเดอร์ใหม่มา Add Security ให้เข้าก็ไม่เห็นจะได้อาการแบบเดียวกันกับทุกโฟลเดอร์เลยนะครับแล้วเสร็จปุ๊บพอเขาแจ้งมานะครับเกิดเมื่อวานสายๆหน่อยเขาแจ้งมาที่ออฟฟิศน้องๆน้องๆพี่ก็รับเคสมาเขาก็พยายาม troubleshooting อยู่นะครับแต่พอดีเราแชตกันใน LINE พี่ก็เห็นพอดีพี่อาจจะมีประชุมผู้บริหารตอนเช้านะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก็เจอเฮ้ยเอาไปเซิร์ชดูอ๋อพี่ก็เลยโทรไปหาลูกค้าพี่นะซึ่งแน่นอนพี่รับเป็น Consult ให้อยู่แล้วเพราะเป็นคน implement ระบบพวกนี้ให้แล้วก็มีเรื่อง Service Warranty อะไรเงี้ยมันอาไปเช็กหน่อยเวลาไปเช็กเวลาหน่อยไฟล์เซิร์ฟเวอร์กับ Active Directory อะเวลามันตรงกันหรือเปล่าเวลามันตรงกันหรือเปล่านะครับเหตุมันเกิดเพราะว่านะลูกค้าเองเนี่ยเขาไปเรามีเซิร์ฟเวอร์ใหม่มานะครับทีนี้เนี่ยเขาอยากทดสอบทำเองเขาก็ทำ VMware ขึ้นมานะครับแล้วก็ consult กับทีมนี่แหละแล้วก็ย้ายไปตอนเขาลืมนะครับพอย้ายไปเสร็จปุ๊บไทม์มันเปลี่ยนไปตาม host VMware แล้วไทม์มันไม่ตรงกับ Active Directory ซึ่งมันมี symptom นี้นะในการเซิร์ชนะขึ้นมาเลยพี่ก็เลยบอกว่าให้เช็กเซิร์ฟ1เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์เวลาตรงหรือเปล่าไทม์โซนถูกหรือเปล่าไทม์โซนอะบวก7เหมือนกันหรือเปล่าเขาก็บอกบวก7แล้วเฮ้ยแต่เวลามันไม่ตรงกันแฮะนั่นไงมันไปอิงไทม์เซิร์ฟเวอร์กับไอ้ host VMware พอเจอปุ๊บเราก็ไปปรับ host VMware ให้มันซิงก์ไทม์เซิร์ฟเวอร์ข้างในบริษัทแล้วก็ทำอะไรอีกอะแล้วก็เช็กเครื่องเนี้ยให้มันซิงก์ไทม์ตรงกับ Active Directory ลองเข้าซิเข้าได้แล้วครับที่รักเห็นไหมเข้าได้แล้วครับที่รักเออก็นี่ก็นั่งแก้กันมาตั้งนานไอ้นี่เซิร์ชไม่ถึง5นาทีเลยแล้วก็โทรไปคุยกันเนี่ยประมาณ3-4นาทีแล้วก็เนี่ยไปแก้ถ้าคุณเห็นไหมครับเคสเนี้ยเนี่ยทักษะในการเซิร์ชทักษะในการสังหรณ์ใจทักษะในการที่เฮ้ยมันมันมันดีนะพี่ไม่ได้อวยตัวเองนะแต่ทำแบบเนี้ยมันสนุกมากมันสนุกมากนะครับเคสเนี้ยคุณคิดดูนะครับถ้ามันเป็นอย่างงี้คุณไปแก้ไขวิธีอย่างอื่นนะครับไฟล์เซิร์ฟเวอร์นี่เละไฟล์เซิร์ฟเวอร์นั่นเละนะครับก่อนหน้าเนี้ยนะปัญหาลักษณะคล้ายๆกันแต่สันนิษฐานต้นตอของปัญหาผิดก็ไปทำอะไรบนเซิร์ฟเวอร์นั้นเสียเละเลยแก้อะไรไม่รู้อันนี้คนละที่นะอันนี้เล่าให้ฟังไม่ได้เกี่ยวกับพี่นะแต่เข้าไปช่วยแก้ปัญหาถึงรู้ว่าก่อนหน้ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าสันนิษฐานปัญหาผิดชีวิตเปลี่ยนระบบเละ
นะระบบเละจริงนะครับแก้ยากกว่าเดิมนะครับดังนั้นพอเข้าใจเนี่ยไปแก้ปุ๊บแทบจะไม่ต้องแตะอะไรเลยง่ายพอเข้าใจจะง่ายพอเข้าใจจะง่าย นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้มันจึงเป็นเรื่องสำคัญพอเราเข้าใจเชิง System เราเข้าใจเชิงการ Troubleshooting เราเข้าใจเชิงการออกแบบนะครับระบบพวกเนี้ยเซิร์ฟเวอร์ System ต่างๆที่อยู่ในองค์กรระบบบัญชีนั่นนี่พอเราเข้าใจและสัมพันธ์กับยูสเซอร์อย่างไรยูสเซอร์ต้อง config ที่ยูสเซอร์ยังไงใช้งานได้ยูสเซอร์จะใช้งานโปรแกรมในธุรกิจในองค์กรเนี้ยที่เขาทำงานน่ะเราต้องอำนวยความสะดวกให้เขาอะในเขามีแอปพลิเคชันอะไรบ้างเราต้องรู้ดีว่ามันเกี่ยวข้องอะไรต่างๆบ้างพอรู้ดีจะง่าย เพราะมันมีไม่กี่ประเด็นที่ยูสเซอร์จะมีปัญหาใช่ไหมครับอาแล้วพอเรารู้แล้วเราจัดการแล้วเราเข้าใจเชิงระบบปัญหาโคตรน้อยแล้วถ้าไม่เข้าใจเชิงระบบนะครับเอาง่ายๆพี่รักไปเจอคนที่เขาใช้ Active Directory ใครก็ไม่รู้นะครับ implement Active Directory ให้กับบริษัทเนี้ยอาปัญหาเกิดขึ้นรายวันโอ้ปัญหาเกิดขึ้นรายวันคืออะไรวะอาปัญหาเกิดขึ้นรายวันพวกเราเชื่อไหมการที่ไม่เข้าใจครูพักรักจำ แล้วคุณก็ไปทำ Active Directory มาคุณ implement ไม่เป็นนะครับอ๋อคอนเซปต์ก็คือนี่เลยครับโพรโมต AD ขึ้นมาครับนะโพรโมต AD ขึ้นมานะเสร็จปุ๊บนี่นะครับพอโพรโมตแล้วเรียบร้อยสร้างยูสเซอร์เลยจอยคอมพิวเตอร์เลยคอมพิวเตอร์3วันดี4วันไข้ล็อกอินวันนี้ล็อกอินได้เว้ยอีกวันหนึ่งล็อกอินแล้วหมุนติ้วๆๆเฮ้ยมันเกิดจากอะไรไม่รู้เขาไม่รู้นะครับไฟล์เซิร์ฟเวอร์เนี่ยไหนบอกว่าไฟล์เซิร์ฟเวอร์ล็อกอินเข้ามาปุ๊บมันจะได้ map แปรอัตโนมัติก็ไม่ได้ทำไม่เป็น เนี่ยมีเยอะเลยนะครับลักษณะอย่างงี้มันเกิดจากการที่ไม่เข้าใจภาพรวมของระบบแต่เพียงเข้าใจฟีเชอร์และเข้าใจไม่ครบด้วยนะพวกเราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะพวกเราจะต้องเข้าใจว่า implement actively เนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่มันจะทำให้ success ยูสเซอร์จะล็อกอินได้ยังไงบ้างการจัดการ IP address ทำยังไงการจัดการ DNS ทำยังไง internal DNS ทำไง external DNS ต้องไปจัดการมันไหม จอยโดเมนทำยังไงจอยเสร็จปุ๊บมันไปดูได้ยังไงว่าอยู่ตรงไหนจะจัดการ policy คอมพิวเตอร์policy ที่เกี่ยวกับยูสเซอร์ทำไงเนี่ยสำคัญไม่รู้พอไม่รู้ครูพักรักจำมาแล้วไป implement แบบมั่วซั่วนะครับโอ้ไม่ได้อยู่ดีแล้วครับแล้วธุรกิจนั้นเนี่ยแทนที่จะได้อยู่ดีแล้วก็ทำงานได้3วันดี4วันร่วง3วันดี4วันมีปัญหางี้เป็นต้นคอมพิวเตอร์ด้วยเหมือนกัน นะครับคอมพิวเตอร์ก็คือ PC ที่ใช้งานนะครับถ้าไม่เข้าใจเรื่องการจัดการนะบางคนเถียงหรือแย้งว่าเฮ้ยควรจะเป็นอะไรนะ Work Group ก็ได้นี่ทำไมต้องมี Active Directory หรือนั่นเนี่ยนะครับแต่องค์กรขนาดใหญ่เขาไม่แย้งหรอกนะองค์กรขนาดก้ำๆกึ่งๆมากกว่าที่อาจจะมีไอทีที่แบบว่าไอทีงูวัวปลาน่ะก็มีนะครับแล้วมาทำให้แล้วก็ไม่เวิร์กเนี่ยมีเยอะนะครับนะ ดังนั้นน่ะพี่รักเองก็เลยถึงบอกว่าการที่เรามีความรู้นะและมีความเข้าใจที่ดีนะมันช่วยลดปัญหาลดคอสต์ลดเวลาให้กับคนใช้ไอทีในองค์กรต่างๆได้แม้กระทั่งตัวเรานะครับพวกเราที่ฟังพี่อยู่เนี่ยถ้าเรานะมีความเข้าใจจนกระทั่งว่าดีไซน์ระบบไอทีให้กับองค์กรนี้ดีไซน์ประมาณนี้พอนะองค์กรนี้เขามีคอมพิวเตอร์อยู่ประมาณ40-50เครื่องธุรกิจเขาขนาดนี้ เป้าหมายของธุรกิจเขาคือจัดกระบวนการระบบไอทีให้มันนิ่งให้มันใช้งานง่ายนะครับเราในฐานะคนออกแบบก็ต้องมาดูว่าระบบไอทีที่จะใช้งานแบบเนี้ยมันมี selection อะไรบ้างไปถามยูสเซอร์ไม่รู้หรอกเราเองจะต้องสังเคราะห์ในใจในขณะเดียวกันเราก็ต้องมาละลายตัวเราเองเหมือนกันตรงที่ว่าเราเองเนี่ยต้องมองเรื่องของการดีไซน์แล้วเลือกใช้ของให้มันเหมาะ ของอะมีตั้งแต่ถูกกลางแพงมันไม่จำเป็นต้องแพงคนที่เป็นคนดีไซน์ระบบมันต้องมีความกล้าหาญในการที่จะเลือกนะครับดังนั้นเหมือนพี่รักเองเนี่ยหรือบริษัทพี่รักเองเนี่ยทำไมถึงหรือแม้กระทั่ง Tech Adopt เนี่ยทำไมเราถึงเทสต์เยอะล่ะก็ทดสอบเยอะ
ที่ออฟฟิศพี่รักนี่ซื้อของอย่างเยอะเลยเหมือนกันเพื่อมาเทสต์อย่างเช่นเน็ตเวิร์กเซอร์วิซเน็ตเวิร์กมันมีแบรนด์ High end แบรนด์กลางๆแบรนด์ล่างๆเฮ้ยลักษณะการใช้งานแบบเนี้ยเราจะต้องเอาแบรนด์แบบ High end อย่างงั้นไหมจำเป็นต้องเป็นแบรนด์ยี่ห้อนี้ไหมต้องเป็นแบรนด์แบบนี้ไหมไม่จำเป็นนะลูกนะครับโรงแรมอย่างเงี้ยวายฟายมันจะต้องเป็น Aruba ไหมมันจะต้องเป็น Cisco ไหมหรือมันจะเป็นลู่เจียก็ได้หรือมันจะเป็น TP-Link ก็ได้หรือมันจะเป็นวายฟายของแบรนด์ไหนๆก็ได้เนี่ยในฐานะที่เราเป็นคนไอทีถ้าเรา finding solution ที่มันเหมาะมันก็จะเหมาะกับลักษณะเนี้ย มันไม่ได้เหมาะที่เรื่องราคานะมันเหมาะที่ตรงที่ว่าเราดีไซน์เราเข้าใจว่าเฮ้ยไอ้เนี่ยแบบเนี้ยดีเราเองเคยเทสต์มาแล้วเวิร์ก performance ดีด้วยเฮ้ยดีเสถียรนะครับแล้วเวลาขยายง่ายด้วยขยายเขาก็ไม่ต้องมาแบกคอสต์ด้านไอทีมากเกินไปเนี่ยที่รักทำงี้นะแล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะได้โซลูชันที่ไม่ได้แพงเกินไปแต่ก็ยังได้เบเนฟิตได้คุณประโยชน์อยู่จัดการง่ายคนไอทีมันไม่ได้เยอะมันต้องจัดการง่าย ดีไซน์ระบบแล้ววุ่นวายยุ่งยากจะทำอย่างงี้ก็แตะจะทำอย่างงั้นก็แตะจะทำอย่างงี้ก็มีเงื่อนไขเพียบเลยอันนี้ก็ไม่ใช่การออกแบบที่ดีแล้วนะครับไม่ใช่การออกแบบที่ดีแล้วเพราะเดี๋ยวปัญหาตามมานะครับเน็ตเวิร์กก็เหมือนกันเน็ตเวิร์กอันได้แก่ LAN อันได้แก่วายฟายเน็ตเวิร์กก็เหมือนกันแน่นอนว่าเน็ตเวิร์ก cabling เน็ตเวิร์กสวิตช์นั่นโน่นนี่ระบบใหญ่ๆถามว่ามันดีไซน์ยากไหมระบบมหาลัยนั่นเนี่ยจริงๆเนี่ย มันมีผู้เชี่ยวชาญช่วยดีไซน์อยู่แล้วไม่ว่าคุณจะไปดูเน็ตเวิร์กแคมปัสนั่นโน่นนี่มันอยู่นะครับหรือเน็ตเวิร์กขนาดเล็กลงมามันก็มีคนดีไซน์อยู่แล้วใส่ Security นั่นโน่นนี่มีคนดีไซน์อยู่แล้วนะครับแต่ถามว่ามันดีไซน์ยากไหมมันไม่ได้ดีไซน์ยากมันยังคงหลักการแต่เทคโนโลยีนั่นนี่อาจจะมาช่วยนะครับไม่ต้องไปพูดถึงระดับแคมปัสนะครับระดับคณะระบบอะไรพวกนี้หรอกนะครับหลักการเดียวกันเลยหรือคอร์ปอเรตนะครับ บริษัทต่างๆมีคอมพิวเตอร์700-800เครื่อง1,000เครื่องนะครับในห้อง Data Center ใช้อะไรล่ะแอปพลิเคชันใช้ระบบเทคโนโลยี Virtualization อะไรเป็นต้นนะครับถ้าเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเราจะสแกนระบบออกอ๋อที่นี่ใช้อะไรคุณใช้ Nutanix กี่โนดข้างล่างมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ได้ที่รัน Nutanix อะเพราะมันมีทั้ง OEM แล้วก็ Nutanix ที่เป็น NX node ที่เป็น Supermicro มันจะอะไรก็ได้แต่ Nutanix คือ Cluster พอไปนั่งดูเห็นเลยว่าข้างในรันอะไรอยู่มีแอปพลิเคชันอะไร behavior ของระบบเป็นยังไงเนี่ยเป็นต้นนี่สำคัญอานะครับสำคัญพอมองแบบที่พี่ลักษณ์บอกจะเข้าใจแล้วพยายามถ้าจะพัฒนาตนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งที่ตัวเองชอบและทำให้มันดีเข้าใจระบบนั้นอย่างดีสมมุติคุณเก่งเรื่องเน็ตเวิร์กคุณเก่ง Firewall จริงๆเก่ง Firewall มันก็สำหรับพี่ลักษณ์นะมันน่าเบื่อเกินไปนะโอเคเรื่อง Cyber Security เป็นเรื่องที่แบบฮอตฮิตมาก นะครับแต่ถ้าคุณเก่งเรื่องแค่ Firewall นะครับสมมุติคุณ config Palo Alto ได้ config Fortinet ได้ config หลักการ Firewall มันก็อันเดียวกันน่ะนะครับแต่แน่นอนหน้าตาต่างๆคอนเซปต์มันอาจจะมีความแตกต่างกันไม่ได้แตกต่างอะไรกันแบบ100%หรอกนะมันอาจจะ overlap กันสัก30นะครับเหมือนกัน70แตกต่างกัน30มันก็หลักการอย่างงั้นนะครับแต่เชิง Firewall ถามว่ามันก็เป็นอาชีพของพวกเราได้นะนะครับแต่บางทีเราทำ Firewall เนี่ยลองทำไปสัก5-6ปีเดี๋ยวมันน่าเบื่อนะ นะครับดังนั้นเราก็ต้องเขยิบจากกิ่ง Firewall แต่มันต้องเก่ง Firewall ก่อนนะครับเก่ง Firewall ในที่นี้หมายถึงเก่ง Network เก่ง Network ก็ต้อง Config Switch นะครับ L3 อะไรต่างๆของคุณน่ะหรือ L3 L2 Command Routing เข้าใจหลักการคอนเซปต์การวาง Network วางแบบนี้ๆนะครับให้เก่งแล้วเข้าใจเสร็จปุ๊บเฮ้ยเข้าใจ Network เก่งคุณต้องมาเข้าใจ System เพราะ System เนี่ยมันสำคัญเอาระบบมาลงนะครับ เขาต้องการบอกว่าให้เชื่อมต่อเน็ตเวิร์กแบบนี้ผ่านเทคโนโลยีนี้พอร์ตนี้เข้ามา NAT ได้ PAT ได้ต่างๆวิ่งผ่านทะลุ Firewall มาได้ไหม System Engineer ก็มี requirement ไปแต่ถ้าคุณเป็น System Engineer ที่เข้าใจเรื่องเน็ตเวิร์กคุณจะรู้ว่าโอเคตรง Firewall จะต้องรบกวน
จัดการตรงนี้ให้นะจะต้องรบกวนจัดการตรงนี้ให้นะแล้วเดี๋ยวผมจะเทสต์ตรงนี้นะว่ามันทะลุวิ่งเข้ามาหรือไม่แล้ว Policy ขอ Optimize นะอย่าเปิดกว้างนะอย่าเปิดกว้างนะอาฟิลเตอร์ในแง่ของ Security คุณทำ Security Profile ของ Firewall Policy คุณทำอย่างงี้นะคุณกรองตรงนี้นะคุณทำอย่างงี้นะพอร์ตเราจะเปลี่ยนนะเราจะไม่ใช้ Well No Port นะอันตรายอา หรือ Firewall ขอเป็น SSL Offload ได้หรือไม่ข้างหลังมันไม่สามารถที่จะใช้ SSL ได้สมมุติเป็นต้นและแอปพลิเคชันล่ะ SSL ล่ะพอคุณเข้าใจง่ายนะครับอาแอปพลิเคชันทุกวันนี้ใช้อะไร SSL เราก็ต้องเข้าใจเรื่อง SSL แอปพลิเคชันระบบปัจจุบันต้องมีแบ็กอัปคุณจะต้องเก่งเรื่องแบ็กอัปเก่งเรื่องการออกแบบแบ็กอัปยังไงหลายคนมองอุ๊ยแบ็กอัปมันก็แค่แบ็กอัปเฮ้ย เขามี VM เป็น50-60 VM มีระบบแยกกันเยอะมหาศาลมันไม่สามารถทำแบ็กอัปแบบ1จ็อบ2จ็อบหรือ5จ็อบแบบไม่มีเนื้อหาเลยนะเนื้อหามันจะต้องคำนึงถึง RTO RPO เนื้อหาของการแบ็กอัปมันจะต้องมองว่าระบบในองค์กรตรงเนี้ยมันมีระบบอะไรบ้างสำคัญที่สุดจนกระทั่งสำคัญน้อยที่สุด ระบบอะไรที่ระบบอะไรบ้างพฤติกรรมของระบบอันเนี้ยมันสำคัญจริงๆข้อมูลมันเปลี่ยนเยอะเปล่าเพราะแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์บางทีเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนเลยคุณจะแบ็กอัปทีๆก็เปลืองทรัพยากรเปลือง storage แต่อะไรก็ตามที่มันเก็บดาตามันเปลี่ยนแทบจะทุกวินาทีเลยอย่างเช่น Database เห็นไหมต่างกันนะถ้าคุณจะเก่งเรื่องแบ็กอัปคุณจะต้องมาสังเคราะห์พฤติกรรมของระบบในองค์กรคุณเฮ้ยอันนี้นะจริงๆเนี่ยมันสำคัญ ระบบนี้นะที่จะรันงานได้ระบบนี้นะที่จะรันงานได้เป็นระบบสำคัญของบริษัทเราเลยนะมันไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์ตัวเดียวนะคุณจะแบ็กอัปแค่ตัวเดียวไม่ได้เพราะแบ็กอัปตัวเดียวไอ้นี่ restore ได้ที่เหลือระบบมันยังไม่มาเลยคุณไปแกะว่าไอ้ระบบเนี้ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับเซิร์ฟเวอร์กี่ตัวก็ปรากฏว่าไปแกะมีระบบที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเซิร์ฟเวอร์ที่แบ็กอัป1ตัวก่อนหน้ามีอยู่4เซิร์ฟเวอร์โน่นรวมกันเป็น5เซิร์ฟเวอร์5เซิร์ฟเวอร์แจงพอไปดู นะครับถ้าแบ็กอัป5เซิร์ฟเวอร์มี RPO 1ชั่วโมงคุณต้องแบ็กอัป5เซิร์ฟเวอร์1ชั่วโมงหรือไม่นั่นไงหรือไม่เพราะถ้าคุณไม่เข้าใจดีไซน์ไม่เป็นคิดไม่ตกนะครับคุณอาจจะมีการแบ็กอัปเซิร์ฟเวอร์5เซิร์ฟเวอร์พร้อมกันทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงผลกระทบก็คืออันนี้แค่จ็อบเดียวนะถ้าคุณใช้หลักการเหล่านี้กับแอปพลิเคชันกับระบบอื่นๆอย่างเช่นเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยตายเลยทีนี้ นะ storage ที่จะต้องลงทุนสำหรับแบ็กอัป storage หรือเทปมันคงมหาศาลอะเพราะคุณไม่เข้าใจไงแต่พอคุณเข้าใจคุณจะดีไซน์โอเคนะเซตนี้แอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์มีทั้งหมด5 VM แต่มันจะมีไอ้ที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยๆคือ1 Database 2เซิร์ฟเวอร์ที่มันเก็บไฟล์เขาไม่ได้ใช้บล็อกเขาใช้ Path มันจะมี2ส่วนส่วนที่เหลือ3เซิร์ฟเวอร์มันเป็นฟาร์มแอปพลิเคชัน ซึ่งปกติแล้วเนี่ย source code compile เอามาวางเปลี่ยนเวอร์ชันเดือนละทีนะครับคุณอาจจะแบ็กอัปอาทิตย์ละครั้งก็ได้หรือถ้ามันไม่เปลี่ยนอะไรเลยในจากสถิติก็อาจจะนะครับความถี่อาจจะน้อยไปความถี่อาจจะมากขึ้นเอ๊ยความถี่อาจจะห่างกันไปเป็นต้นนะครับแทนที่จะแบ็กอัปทุกชั่วโมงมันพ็อยนต์เยอะมากเลยมันกินพื้นที่เยอะมากคุณอาจจะวีกละครั้งวีกละครั้งเป็นต้นอา เห็นไหมครับ คุณก็จะเซฟ storage ไม่ได้แบ็กอัปทุกอันในจ็อบเดียวนะครับคุณต้องแยกจ็อบออกไปแล้วแต่ในเชิง System Design ที่เกี่ยวกับแบ็กอัป Policy คุณไปออกแบบไว้แล้วและคุณรู้ว่าเวลาจะ restore ระบบพวกเนี้ยนะครับมันจะต้อง restore อะไรบ้างอาพอทำแบ็กอัป Policy เรียบร้อยเสร็จปุ๊บคุณก็ไปดูเรื่อง restore ปัญหาขององค์กรต่างๆที่
นะครับทำระบบแบ็กอัปก็คือมีแล้วมีซอฟต์แวร์แบ็กอัปแล้วแบ็กอัป Success แล้วเอาจริงๆไอ้แบ็กอัป Success ครบหรือเปล่า RTO เป็นแบบไหน RPO เป็นแบบไหนนี่ยังไม่ได้คิดกันเลยนะถ้าคุณเป็นองค์กรลักษณะที่ว่าเพิ่งซื้อซอฟต์แวร์แบ็กอัปมาแล้วมี Job Backup แล้วมัน Success แล้วเว้ยอันนี้อย่าอย่าถือว่าคุณ Success นะ Job Backup ไม่ครบนะครับมีหลายๆองค์กรโอ้โฮมีแบ็กอัปแล้วพอมันเกิดปัญหาจริงนะครับคุณให้ SI มาทำให้คุณให้บริษัทอย่างที่รักมาทำให้แต่คุณดันไม่สนใจว่าพี่รักทำอะไรให้บ้างแล้วก็มีคำถามง่ายๆจากพี่รักไปสมมุตินะอ๋อแบ็กอัปอะไรบ้างครับอ๋อเอามอาทิตย์ละครั้งก็พอวันละครั้งก็พออา1วันเนี่ยก็พอแล้วระบบนี้ไม่มีปัญหาแต่โอ้โฮนะครับคุณทำง่ายไปนะครับคุณลองนึกดูว่าบริษัทคุณน่ะองค์กรคุณน่ะครับข้อมูลที่มันบันทึกใน Database อะ1ชั่วโมงเนี่ยยิ่งเป็นโรงงานยิ่งมีการทำ transaction เยอะๆใน1ชั่วโมงหรือแม้กระทั่งร้านค้าขายนะใน1ชั่วโมงเนี่ย transaction เนี่ยเป็นพันนะที่มันบันทึกลง Database อะแล้วนึกถึงว่า Database คุณ crash อะ Database คุณพังอะพัง1วันนะคุณเอานะครับสมมุติมันพังวันเนี้ยตอน5โมงเย็นแบ็กอัปที่คุณมีคือเมื่อวานนะ5โมงเย็นของเมื่อวาน ความโอลหม่านโอเคคุณมีข้อมูล restore กลับมาได้แต่ข้อมูล lag หายไปเลยข้อมูลมันไม่เท่ากันและ1ชั่วโมงมีเป็นพัน transaction แล้วคุณrestore กลับมาเป็นของเมื่อวานคุณคิดว่าคุณจะต้องใช้ทรัพยากรขนาดไหนไป handle ไอ้งานที่จะต้องทำซ้ำซากอะถ้ามี process รองรับอย่างเช่นเอา hard copy มา rekey อะไรอย่างเงี้ยก็อีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับดังนั้นน่ะการออกแบบไอ้ job backup เนี่ย policy มันต้องนึกถึงว่าเฮ้ยระบบนี้เนี่ย ข้อมูลมันเยอะแล้วมันเปลี่ยนแปลงบ่อยคุณจะต้องมีความถี่ในการแบ็กอัปถี่ขึ้นไหมทุกชั่วโมงน่าจะดีกว่าหรือออกแบบให้มันแบบ15นาทีเลยได้ไหมอะไรพวกนี้เป็นต้นอะไรพวกนี้เป็นต้นเพื่อที่จะสมมุติมันเกิดปัญหามานะครับไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเป็นเสียทรัพยากรเสียในขณะที่ต้องมากู้คืนระบบก็ต้องทำงานหน้างานใหม่ด้วยโอ้ไม่สนุกเลยนี่เป็นต้นพอพวกเราเข้าใจอย่างงี้เราจะช่วยองค์กรเราได้มากเราจะช่วยองค์กรเราในการเซฟคอสต์ลดความเสียหาย มากนะครับแล้วก็ไปฝึก Restore ต้องพึ่งพาตัวเองได้นะไอทีในองค์กรเนี่ยอย่าไปหวังพึ่งแต่ SI แน่นอน SI ที่ดีอย่างพี่รักเนี่ยพี่รักอยู่ใน SI นะคุยโพรโมตให้ฟังไม่ใช่แบบมาโพรโมตตัวเองคุยให้ฟัง1คุณจะต้องเข้าใจเขามา implement ให้คุณต้องเข้าใจและคุณต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งด้วยทำเองได้คุณต้องพึ่งพาตัวเองได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็เฮ้ยไม่สามารถทำได้ทันทีต้องไปติดต่อ SI รอเขาว่างรอฟ้ารอฝนรอเขาว่างค่อยค่อยมาซัปพอร์ตโอ้อันนี้มันก็ไม่ทันการคุณในฐานะคนที่ดูแลคุณจะต้องเทกแอกชันไว้ก่อนเลยนะครับแต่ถ้าคุณต้องการให้เขาช่วยมันอาจจะเป็นปัญหาที่มันใหญ่กว่าที่คุณไม่รู้ไม่ใช่ทุกปัญหาคุณต้องวิ่งเข้าไปหาคนอื่นอันนี้คุณค่าของเราหายไม่โอเคคุณค่าของตัวเราหายไม่โอเค นะครับไอทีองค์กรบริษัทต่างๆ1พึ่งพาตัวเองให้ได้นะครับ2นะครับนะอาจจะ consult เขาได้ไม่มีปัญหานะครับพี่รักไม่อยากให้มองที่ว่าอ้าวก็จ้างเขาแล้วนี่มันมีเซอร์วิซมันมีอะไรต่างๆเฮ้ยแต่เราก็ต้องเข้าใจนะว่าปัญหานี้มันเกิดจากอะไรถ้าเราพยายามฟิกซ์หรือ troubleshooting ด้วยตัวเองได้ก่อนก็โอเคเราสามารถปิดเคสไปได้เลย ไม่ต้องอาศัยเขาแต่ถ้าระบบอะไรที่มันยากแล้วมันอยู่ใน Service Level Agreement ที่เคยคุยกันไว้เนี่ยอันนั้นก็ค่อยว่ากันนะครับเราจะได้ประโยชน์นะครับเราจะได้ประโยชน์อย่าคิดว่าเฮ้ยเขาสบายสิไม่ใช่ mindset นี้ไม่ถูกต้องนะครับที่รักเองเนี่ยมีคนที่ทำงานด้วยก็คือเป็นลูกค้าเนี่ยที่เก่งทุกที่เลยพยายามพึ่งพาด้วยตัวเองและเสร็จปุ๊บเนี่ยต่อให้เราทำให้ก็ได้นะไม่มีปัญหานะครับ
ปกติก็มีหลายเคสที่ทำให้หลายๆองค์กรไม่มีไอทีด้วยซ้ำที่พี่รักดูแลอยู่แต่หลายองค์กรที่มีไอทีเขาก็เก่งกันทั้งนั้นแหละนะครับแต่ว่าพอมีปัญหาอะไรที่มันซับซ้อนเพราะบางทีเนี่ยเราจับอะไรที่มันเยอะกว่าหลากหลายกว่านะครับไอทีในองค์กรเนี่ยเขาอาจจะดูตรงหน้างานที่แต่ละเขามีแต่พี่รักเองนี่มีลูกค้าเป็นตับเป็นกระบุงเลยพอเกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องตรงเนี้ยเราคเราเคยเจอกว้างกว่า และลึกกว่า ดังนั้น consult มาสิ่งที่พี่รักทำให้ได้ก็คือด้วยประสบการณ์ก็จะแนะนำว่าอ๋อปัญหานี้เกิดจากตรงนี้นะลองเช็กดูเดี๋ยวลองรีโมตเช็กไว้ด้วยกันสินะครับเช็กแล้วเราก็รู้ว่าปัญหานี้คืออะไรและอธิบายให้เข้าใจกันครั้งหน้าก็ไม่เกิดแล้วเป็นต้นนี่คือสิ่งที่จะต้องทำนะครับการทำงานระหว่างพวกเราเนี่ยมันเป็น co-creation กันก็ได้นะครับเป็น co-creation คือทำงานร่วมกันมันไม่ใช่ว่าใครเก่งกว่าใคร แต่เราช่วยกันก็คือถ้าข้างในเองอะรู้และเข้าใจก็คือคนที่เป็น implementer ที่ดีก็จะแนะนำว่าระบบเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับตรงนี้ส่วนนี้จุดอ่อนของระบบนี้คืออะไรถ้ามันเกิดปัญหามันเกิดปัญหาจากตรงนี้ได้นี้ได้เกิดได้นะแนวทางในการป้องกันปัญหาเบื้องต้นหรือ troubleshooting คืออะไรถ้าทำไม่ได้แจ้งนะแจ้งเดี๋ยวเราไปเช็กเราก็ไปเช็กอีกทีหนึ่งแล้วเราก็จะรู้ว่าแล้วปัญหามันถูกฟิกซ์มันจะแก้ไขได้ง่ายๆถ้าระบบถูกออกแบบมาตั้งแต่แรกอย่างถูกต้อง implement ตั้งแต่แรกอย่างถูกต้องง่ายจะง่ายมากนะครับพี่บอกเลยเป็นเรื่องที่ง่ายมากถ้าคุณให้ความสำคัญกับการออกแบบระบบนะครับต้องให้ความสำคัญกับการออกแบบระบบก่อนอย่าไปหลายๆคนมักติดกับดักซึ่งผมก็เคยเป็นก็คือบางทีเราจะใช้เทคโนโลยีเรานึกถึงแบรนด์เราไปเห่อแบรนด์นั่นโน่นนี่พี่รักบอกเลยนะว่าไม่ต้องไปเห่อแบรนด์ณปัจจุบันเทคโนโลยีมันทันกันหมดแล้วคุณจะใช้แบรนด์ไหนๆนะครับ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันในแง่ของฮาร์ดแวร์สักเท่าไรแต่ดีไซน์สำคัญกว่านะคือคนที่มาเสนองานหรือบางคนที่มา implement ระบบให้เนี่ยนะครับประสบการณ์สำคัญประสบการณ์สำคัญดีไซน์สำคัญกว่าประสบการณ์ในการออกแบบสำคัญกว่าความเข้าใจระบบของเราอะที่เขาเข้าใจอะกับปัญหาที่เรามีแล้วเราให้เขาตอบคำถามอะแม้กระทั่งเราเองยังไม่รู้นะคำตอบคืออะไรเราเองก็ใช้ สิ่งที่เราไม่รู้ก็ถามไปตรงๆอะคนที่เข้าใจดีจะมีประสบการณ์จะ handle ปัญหาได้พอเขา handle ปัญหาได้เขาจะรู้ว่าการที่จะออกแบบให้ระบบมันไม่มีปัญหาเนี่ยและจัดการง่ายด้วยเนี่ยมันจะต้องออกแบบยังไงคุณจะได้เบเนฟิตตรงนั้นส่วนฮาร์ดแวร์เนี่ยนะครับมันจะเป็นยี่ห้ออะไรในตลาดณเวลานี้เนี่ยพี่รับรองเลยไม่ต่างกันแต่มันจะต่างคือไม่ใช่ว่าซื้อฮาร์ดแวร์ไอ้เรื่องนี้เนี่ยขอแบ่งปันนะ มีคนบอกว่าซื้อฮาร์ดแวร์จากที่ไหนก็เหมือนกันผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะมันจะไม่เหมือนกันได้ก็ต่อเมื่อเอาใหม่คำพูดก็คือซื้อฮาร์ดแวร์สมมุติพวกเราเป็นไอทีในองค์กรเราจะขึ้นระบบหนึ่งเป็นเป็นอ่าเป็นคลัสเตอร์หนึ่งที่รัน virtualization cluster แล้วกันมี high availability มีอะไรต่างๆนะครับเขาบอกว่ามีคำพูดว่าถ้าซื้อฮาร์ดแวร์ซื้อจากใครก็ได้ อาคำพูดที่จะใช่ก็ต่อเมื่อนะครับคุณน่ะเป็นคนออกแบบระบบมาแล้วคุณออกแบบเองนะคุณออกแบบระบบเองนะคุณไม่ได้ใช้ SI ออกแบบนะคุณออกแบบระบบเองมาแล้วก็ให้ทุกคนเสนอราคาแข่งกันน่ะในที่คุณออกแบบอันเนี้ยอาจจะใช่เพราะคุณเป็นคนออกแบบมาแล้วแต่คุณเองอาจจะไม่ได้มีความเข้าใจและเชี่ยวชาญขั้นนั้นถึงกระทั่งออกแบบฮาร์ดแวร์ได้และ compatibility คุณอาจจะไม่ได้เข้าใจตรงนี้ นะครับหรือมันอาจจะเกิดปัญหาในระบบคุณไม่รู้จะออกแบบระบบยังไงอาคุณก็เลยให้บริษัทต่างๆนะครับที่คุณรู้จักในลิสต์ของคุณเข้ามาเสนองานโทษทีนะฝุ่นเข้าตาเข้ามาเสนองานนะครับแล้วเขาเองก็ได้รับโจทย์จากคุณเขาเองก็ได้รับโจทย์จากคุณแล้วเขาก็ไปดีไซน์แล้ว System Solution ที่มันแมตช์กับคุณที่1มันแก้ไขปัญหา2มันรองรับ Business งานของคุณ3มันจัดการง่ายอาก็ปรากฏว่า SI ต่างๆประสบการณ์ต่างกันเขาอาจจะออกแบบฮาร์ดแวร์ยี่ห้อ X เหมือนกันมาแต่รายละเอียดไม่เหมือนกันแน่นอน
ดังนั้นคุณจะซื้อฮาร์ดแวร์จากใครก็ตามคุณอาจจะได้ยี่ห้อ X แต่ X ข้างในไส้นั้นน่ะข้างในไส้ของยี่ห้อ X ที่คุณจะได้จากนายกนายขอถ้าสมมุติว่าคุณจะเอายี่ห้อ X นะไม่มีทางเหมือนกันแต่คุณได้ฮาร์ดแวร์ยี่ห้อนั้นน่ะคำถามคือคุณจะเอาถูกหรือคุณจะเอาแพงหรือคุณจะเอาเกณฑ์อะไรล่ะมาวัดนะครับดังนั้นผมไม่ไม่โอเคกับคำว่าซื้อฮาร์ดแวร์จากใครก็เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันในเชิงที่ว่าคุณควรจะได้ System ที่ถูกออกแบบมาเพื่อ1แก้ปัญหาจากต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่กับปัจจุบันนะคุณควรจะได้ลักษณะอย่างงั้นไม่ใช่ว่าได้ฮาร์ดแวร์มาบริษัทเนี้ยได้มาโอ๊ยราคาดีเอามากอง implement เชื่อมต่อขึ้นระบบให้คุณแบบงงๆปัญหาก็ยังคงอยู่เหมือนกับว่าซื้อฮาร์ดแวร์แล้วคงแก้ปัญหาได้มั้งไม่ได้ระบบไอทีระบบ System อันปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาฮาร์ดแวร์มากองและแก้ปัญหาได้ ประสบการณ์ไอเดียความสามารถในการดีไซน์ความสามารถในการมองปัญหาต่างหากถูกพี่พูดอย่างงี้ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะงานที่พี่รักถนัดมากที่สุดก็คือแน่นอนว่าง่ายที่สุดก็คือออกพอคุณมีระบบเดิมอยู่ existing system อยู่ไอ้ง่ายที่สุดก็คือสมมุติคุณจะซื้อระบบใหม่ก็แค่ออกแบบฮาร์ดแวร์ใหม่ชุดใหม่เป็นปัจจุบันแล้วเอามาแทนอันนั้นโคตรง่ายนะครับดีไซน์แบบไม่เจ๋งก็ได้หรือดีไซน์แบบเจ๋งก็ได้ คุณก็ได้ฮาร์ดแวร์ใหม่อยู่ดี ซึ่งแบบนั้นมันไม่เวิร์กนะครับมันไม่เวิร์กในเชิงอะไรอะพี่รับมันไม่เวิร์กในเชิงที่เฮ้ยคุณรู้ต้นตอของปัญหาหรือยังและของเดิมเนี่ยมันมีปัญหาจริงหรือเปล่า80-90%นะครับถ้าแบบระบบมีปัญหาที่พี่รักเจอก็คือนะโอ๊ยเอาฮาร์ดแวร์ใหม่มานั่นนี่ก็ได้นะผมก็พี่ก็ชื่นชอบนะเอาฮาร์ดแวร์ใหม่มาแต่ประเด็นคือการดีไซน์ฮาร์ดแวร์ใหม่นะครับเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาระบบปัจจุบันถ้ามันไม่ยึดโยงเกี่ยวข้องกันเลยเนี่ย ไม่มีทางแก้ได้เอาฮาร์ดแวร์ใหม่มันอาจจะเร็วแค่ประเดี๋ยวประดาวนะครับผ่านไปปัญหาก็เกิดขึ้นเพราะมันไม่ได้ถูกแก้จากต้นเหตุของปัญหาเลยนะครับที่รักถนัดที่สุดก็คือเฮ้ยไปวิเคราะห์ปัญหาว่าปัญหามันเกิดจากอะไร Sizing ระบบเป็นยังไงและดีไซน์ว่าไอ้ฮาร์ดแวร์เก่าอะที่คุณมีอะไม่ได้การันตีว่ามันจะใช้ได้หรอกนะฮาร์ดมักจะถูกถามว่าเฮ้ยคุณลักครับฮาร์ดแวร์เดิมมันจะใช้งานอะไรบ้างได้ไหมครับในดีไซน์ เพราะว่าถ้าเป็นไปได้คือถ้ามันใช้ได้มันอาจจะมีตรงนี้แล้วถ้ามันมีใหม่ก็คือผสานระหว่างของเดิมกับของใหม่ได้ไหมโจทย์ยากนี่โจทย์ยากและมีคุณค่าสูงผมทำแบบนี้ประจำและระบบที่พี่รักดีไซน์ให้ณปัจจุบันอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์บางเครื่องอัปเกรดได้อัปเกรดนะครับเซิร์ฟเวอร์อาจจะนะครับระบบ Virtualization ไม่จำเป็นต้องเป็น SCI Traditional ยังใช้งานได้บอกว่ายุ่งยากนั่นโน่นนี่ไม่เห็นจะยุ่งยากเลยเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันจัดการยากขนาดไหนเชียวไม่ได้ยุ่งยากเลยปิด SCI Work Workload ไม่มีใครกล้าบอกว่า Workload นั่นโน่นนี่คือปัญหาของคนที่ไม่รู้ Workload และไปออกแบบระบบให้เขาก็จะไปมั่วซั่วในการออกแบบนะครับแล้วก็จะออกแบบเวอร์วังอลังการไว้ก่อนแล้วคุณก็ต้องถ้าคุณไปเชื่อเขาคุณก็จะจ่ายตังค์แพงไว้ก่อน แต่คนที่เข้าใจไม่ใช่ผมคนเดียวนะคนที่เขาเข้าใจเขาจะรู้ว่าworkload นี่นะของระบบโดยรวมเนี่ย1อะมันเป็น least incentive หรือมันเป็น write incentive หรือมันเป็น mix incentive ในแง่ของระบบที่มันต้องเขียนต้องอ่านระบบนี้มันเป็น storage incentive หรือเปล่า data incentive หรือ storage incentive หรือเปล่าคือที่ผ่านมาเนี่ยมันโตระบบขององค์กรนี่มันโตที่อะไรมันใช้ทรัพยากรอะไรที่มันเยอะกว่าเพื่อนล่ะ1 RAM 2 ดิสก์ CPU กินแค่นี้เน็ตเวิร์กจิต่อให้มีเน็ตเวิร์ก10กิกมันก็ไม่ได้ใช้นะครับจะซื้อ25 10/25ก็ได้มันก็ไม่ได้ใช้นะครับแต่มีแล้วอุ่นใจแต่วิเคราะห์กันตรงๆไม่ได้มีปัญหาเรื่องเน็ตเวิร์กไอ้ไฟล์ที่บอกว่า Access มาช้าๆน่ะไม่ใช่ปัญหาเรื่องเน็ตเวิร์กปัญหาอย่างอื่นเนี่ย
ถ้าคุณเจอคนที่ Sizing เป็นเข้าใจปัญหา Sizing จากข้อมูลที่มีอยู่ณปัจจุบันคุณจะได้ซื้อระบบ System ใหม่ประสานกับ System เดิมที่นะครับแต่แน่นอนว่าถ้ามีงบลงทุนก็ยิ่งดีแต่สิ่งที่ต้องได้หลังจาก Design System และเซิร์ฟเวอร์ที่มีอยู่ของเก่าไม่ใช่เก่ามากเก่าแล้วต่อ MA ได้หรือเปล่าเพื่ออะไรลดความเสี่ยงด้านอุปกรณ์ นะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันไม่ได้เก่ามากเนี่ยมันอาจจะหมดมันอาจจะมีประกันอยู่ก็แพลนเรื่องประกันต่อประกันเพิ่มอัปเกรดได้ไหมอัปเกรดได้อัปเกรด RAM เพิ่มได้อัปเกรดการ์ดเน็ตเวิร์กได้อัปเกรดอะไรอะ HBA ได้ Fiber Optic HBA ได้หรือ HBA SAS ได้อัปเกรดได้เห็นไหมนะครับอัปเกรดชุด BIOS Firmware อะไรต่างๆให้ใหม่ๆได้นะครับและต่อ System ได้คลัสเตอร์ได้จากของเดิมของใหม่อาจจะซื้อไม่กี่ตังค์ นะครับก็บวกค่า implementation เข้าไปเหมือนพี่รักเนี่ยทำ implementation ก็เสนอ service implementation เข้าไปว่าทำอะไรให้บ้างครบโดยที่ทำเสร็จแล้วก็คือใช้ระบบนั้นได้นะครับเนี่ยจะทำแบบนี้นะครับแล้วระบบนั้นก็1สตรองเทสต์ให้เห็นจริง High Availability ทำได้นะครับแล้วก็สังเคราะห์ให้อีกว่าเฮ้ยระบบนี้มันสำคัญคุณจะบอกว่าคุณลงทุนเรื่อง High Availability บนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเอาให้เซิร์ฟเวอร์หนึ่งอะตายอะระบบยังรันแต่ไฟดับปุ๊บ อ้าวเครื่องสำรองไฟคุณสำรองใน5นาทีอันนี้ไม่ใช่แล้วก็ค่อยไปพัฒนาเรื่องระบบสำรองไฟฟ้าให้มันได้นานๆให้มันได้เกินมาตรฐานขั้นต่ำที่ไฟดับ4ชั่วโมงคุณก็ต้องลงทุนเรื่องระบบไฟฟ้ามันต้องรองรับได้มากกว่า4ชั่วโมงเพื่อที่จะไม่ให้ดาตาเซ็นเตอร์ไฟดับเดี๋ยวเกิดปัญหาเรื่อง Corrupt Data หรือฮาร์ดแวร์เกิดปัญหาพังบ่อยไฟดับบ่อยก็มีโอกาสพังมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ถูกไหมครับอย่างงี้เป็นต้น ระบบแอร์ล่ะแหมไฟดับห้องร้อนเชียวยิ่งหน้าร้อนตอนเนี้ยหน้าร้อนนะครับเป็นต้นก็ต้องมองไอ้พวกนี้เข้าไปด้วยนะครับเรื่อง security เรื่องอะไรต่างๆด้วยนะครับท้ายที่สุดเห็นไหมครับพอมองเชิงระบบเข้าใจเชิงระบบจะแม้กระทั่งเปลี่ยนระบบปัญหาบางที่นะครับโอ้ดิสนะต้องเป็น NVMe Disk Solid State ครับจริงดีผมไม่เถียงนะครับที่รัฐก็ขายครับไอ้พวกเนี้ยทำอยู่แล้วดิสก์ความเร็วสูงๆ แต่ประเด็นคือซื้อแพงอย่างงั้นเนี่ยแน่นอนมันแก้ปัญหาได้แต่มันจำเป็นต้องเวอร์ขนาดนั้นไหมหรือเปล่าล่ะถ้าเราเข้าใจว่าปัญหาจริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้นและจริงๆขนาดนี้ก็พอนะแต่พอก็เจอปัญหาอีกแหละพอเราเสนอแบบนี้อีกคนหนึ่งเสนอแบบนั้นอันนี้ก็วอกแวกอีกแล้วโอ้โฮคุณรักต้องเสนอให้เท่ากับเขานะนี่เกิดการเปรียบเทียบแบบนี้หลายๆครั้งนะครับดังนั้นคุณจะต้องชั่งใจครับว่าเฮ้ยไอ้แพงกว่าเพราะว่าอะไรมันมีที่มาที่ไปหรือเปล่า ถ้าเข้าใจจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นขนาดนั้นแบบนี้เอาอยู่และไอ้คนคนนั้นที่มันออกแบบมันบอกว่าไม่มีปัญหาครับอย่างพี่รักเนี่ยเจอเคสที่แบบดัตเตอร์เบสเนี่ยเป็นเทราไบต์ยังมีเลยเคยเจอดัตเตอร์เบเอ๊ยไม่ถึงเทราไบต์หรอกดัตเตอร์เบสแต่ไฟล์ถึงจริงๆก็ถึงนะดัตเตอร์เบสเป็นเทราไบต์อา SQL Server รวมหรอกด้วยเป็นเทราไบต์เลยนะหรือดัตเตอร์เบสหลายร้อยกิกอย่างเงี้ยเคยออกแบบมาแล้วถามว่ามันอยู่บน NVMe disk หรือเปล่าล่ะมันยังทำงานได้เลย มันอยู่ที่การดีไซน์และออกแบบและ tuning อีกต่างหากมันมีหลาย factor ไงโอเคถ้ามีเงินลงทุนในแง่ของ NVMe disk ก็ดี Solid State เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่ต้องมี by design แต่ไม่ต้องซื้อดิสก์แพงเวอร์วังอลังการมากนะครับเป็นต้นอันนี้ก็ชวนคุยนะโอ้โฮ89นาทีคุยไปได้ยังไงนะครับก็ ถ้าจะให้ดีนะครับเพื่อนๆทุกพวกเราอาจจะดร็อปเนื้อหาที่อยากจะให้มาแบ่งปันมาคุยเป็นจั่วหัวเริ่มแล้วก็เล่าไปแล้วก็มีคำถามอย่างเงี้ยได้นะครับในช่อง Tech Adopt อันไหนที่มีประสบการณ์ตรงอยู่แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังได้ง่ายถ้าไม่มีประสบการณ์ตรงก็อาจจะเดี๋ยวหากูรูมาเล่าให้ฟังก็ได้หรือผมไปบรีฟมาก็ได้นะครับแต่ในงานไอทีเนี่ยโดยมากก็ผ่านกันมาอยู่แล้ว
แต่ไม่ได้เชี่ยวชาญในทุกด้านนะครับอย่าง DevOps เองเนี่ยพี่รักก็ไม่ได้ทำนะ DevOps เนี่ยนะครับไม่ได้เชี่ยวชาญในด้านนั้นนะครับจุดไหนที่เชี่ยวชาญก็จะสามารถมาแบ่งปันความรู้แชร์ความรู้กันได้ใครที่ฟังอยู่อาจจะเก่งกว่าพี่รักนะครับแบ่งปันกันก็ยิ่งดีอะมันเกิดสังคมการเรียนรู้อะประเทศไทยนะยิ่งยุคนี้นะน่าสงสารประเทศไทยอะนะครับน่าสงสารประเทศไทยที่ว่าเรื่องการศึกษามันสำคัญเรื่องความรู้พวกนี้มันก็สำคัญ นะครับน้องๆที่เรียนอยู่เนี่ยปัญหาที่พี่รักเจอนะพี่รักรับพนักงานไม่ได้เยอะมากนะครับมีพนักงานแต่สิ่งหนึ่งที่เจอคือเฮ้ยคนสายไอทีเรามันจบมาก็ไม่รู้ไปทำงานด้านอะไรกันนะครับก็ไม่รู้นะครับไปทำงานด้านอะไรกันหากันบางทีก็นะหรือพอมาทำงานปุ๊บเนี่ยเฮ้ยความรู้ที่เรียนในมหาลัยมันไม่ค่อยตอบโจทย์เนี่ยปัญหาตรงเนี้ยมันไม่ค่อยตอบโจทย์ดังนั้นพี่รักก็เลยทำช่อง Tech Adopt นะครับแทนที่เราจะไปเสียเวลาบางทีโอเคนะเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับแต่เทคนิคอย่างหนึ่งที่มักจะได้ผลกว่าก็คือสมมุติเราสนใจเรื่องอะไรไปโฟกัสเรื่องนั้นและเรียนเป็น topic เรื่องนั้นดีกว่านะครับอย่างที่พี่รักทำคอร์สเนี่ยก็อยากจะให้แทนที่คุณจะไปเรียนในสถานที่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะคือไปเรียนในในคอร์สเรียนต่างๆเนี่ยมันดีพี่รักก็ไปเรียนสมัยก่อนไปเรียนมีตำรานี่เล่มเท่านี้เปิดปัญหาของพี่รักไปเรียนยังไงคือเรียนไม่ทันเปิดอาจารย์ก็เร่งสปีดคอร์สเหลือเกินจะทำ ทำ lab ทำไม่ทันนะครับนะทำไม่ทันดังนั้นไปเรียนแบบนั้นก็เลยเหมือนกับว่าในห้องเรียนจริงๆมันไม่สามารถที่จะเก็บเอาความรู้ได้ทันนั่นแหละเพราะเวลามันน้อยนะครับก็เลยอยากทำแบบนี้ให้อย่างนะครับซึ่งในไอ้คอร์สเรียนแบบนั้นเองก็ไม่ได้จำลองสถานการณ์จริงใน real world ให้พวกเราหรอกนะครับแต่เป็นลักษณะของเรียนแบบฟังก์ชันสเต็ปคลิกตรงนี้ทำตรงนี้ทำตรงนี้บางทีเราจับจุดไม่ถูกก็โอ้ไม่เข้าใจเลยนะครับอันนี้ก็เอามาแชร์ได้บางอย่างนะครับนะอย่าลืมใครสนใจที่จะเริ่มเรียนเข้มข้นอย่างเงี้ยจริงๆคอร์ส Windows Server 2022มันก็พอได้นะที่จะเข้าใจภาพรวมในการที่จะเป็นไอทีและจัดการระบบถ้าเกี่ยวกับ Windows Server นะครับเป็นต้นนะครับมันยังได้ใช้งานน่ะนะครับพี่รักยังได้ใช้งานอยู่เลย Migration ทุกวันนี้ยังทำอยู่เลย นะครับจริงๆ rename เนี่ยนานๆทีมี rename Active Directory นะแต่มันอันตรายนะครับหรือmigration file server ทำ migration file server คือมีแชร์เป็น migration file server อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะคือถ้าคุณมีไฟล์เซิร์ฟเวอร์เป็น Windows Server 2008คุณควรจะ migration เป็น Windows Server 2025หรือ2019หรือ2022เพราะมันจะ2008มัน End of Support และไอ้2008เนี่ยมันโดน hack ง่ายและเป็นเหยื่อของ ransomware พี่บอกเลยนะมันเป็นเหยื่อของ ransomware แล้วคุณจะไปเปิด RDP ไว้แล้ว Public ล่ะอันตรายสุดๆนะครับต่อให้ไม่แล้วมันมี Social Engineering แล้วติดกับคอมพิวเตอร์อะไรบางอย่างมานะหลังบ้านคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นไม่ได้มี Antivirus ไม่ได้มีสแกน NAC นั่นนู่นนี่นะเอามาเสียบในออฟฟิศตายเลยคุณควรจะ Migration Windows Server 2008 2008 R2 2012 2012 R2 ขึ้นไปเป็น2019หรือ2022หรือ2025 ที่พี่รักทำนะครับใครสนใจมีเคสอย่างงี้ติดต่อมีขายเซอร์วิซนะอันนี้เล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าแชร์มีเป็น100แชร์เลยแชร์ผ่านมีเป็น100แชร์เลยแล้วถ้าคุณจะก๊อบปี้แล้วคุณไปวางไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ไม่เวิร์กแน่และช้ามากข้อมูลหลายเทราไบต์อย่างเงี้ยนะครับไปจัดการมาแล้วนะครับจริงๆจัดการมาเป็นหลายรอบแล้วด้วยหลายเคสหลายงานแล้วด้วยนะครับก็เป็นcase migration นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟังว่าพี่รักทำอะไรนะครับ by design test นะครับทีมงานพี่รักก็ไปทำแหละพี่รักก็เป็นคนเทรนนิงในบริษัทพี่รักนั่นแหละให้น้องๆสเต็ปคืออย่างงี้นะแล้วก็ให้ลองเทสต์ทำดูพอทำได้ make sure เขาจะทำได้หลายรอบจะเข้าใจสเต็ปดีจะไม่พลาดจุดไหนวิกฤตพี่รักจะบอกเลยจุดตรงนี้เนี่ยระวังนะถ้าสมมุติแชร์มันหลุดทำไงแชร์มันหลุดไม่ได้นะ migration ไปแล้วต้นทางจะเป็นยังไงแล้วยูสเซอร์ล่ะเคย map กับเซิร์ฟเวอร์เนี้ยไป map กับเซิร์ฟเวอร์นั้น security มันได้ไหมมันจะ map ยังไงเนี่ยคำว่า implementation คำว่า implementation มันจึงถูกคิดกระบวนการลำดับก่อนหลังผลกระทบที่อาจจะเกิด change ที่ถ้าจะทำอะไรบ้างท้ายที่สุดยูสเซอร์ใช้งานได้ยังไงบ้างทำวันเสาร์อาทิตย์และวันจันทร์เขาต้องใช้งานวันอาทิตย์ต้องเทสต์
ต้องเทสต์1 2 3 4อะไรเทสต์นะดีไซน์ test case ด้วยดีไซน์ scenario ในการที่มันจะเกิดด้วยเป็นต้นนะครับโอเคนะถ้าท่านไหนนะครับฟังแล้วแฮปปีนะครับฝากแชร์คลิปช่อง Tech Adopt ออกไปให้น้องๆเพื่อนๆชาวไอทีด้วยนะครับอย่างน้อยก็นะครับเข้ามาแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะนะครับคลิปที่ผมทำผมก็อยากทำนั่นแหละนะครับผมก็อยากทำนั่นแหละนะครับทีนี้สมัคร membership ก็จะได้เรียนคอร์ส50 บาทก็ได้เรียนแล้วนะแต่ก่อนน่ะทำเป็นคอร์ส4,000 5,000นะครับแต่ผมเองก็ไปขี้เกียจไปจัดการหลายอย่างผมก็เลยเอามาไว้ใน membership เสียเพราะว่า membership เขามีคนอยากสนับสนุนพี่รักเยอะนะครับ VVIP ยังไม่มีนะรักใคร่ชอบพอไม่ต้องถามหาว่าจะได้อะไรนะซัปพอร์ตมาเลย750บาทต่อเดือนตอนนี้ตามสบายตามสบายมี50บาทนะครับมีสมาชิกเริ่มตั้งแต่แฟนพันธุ์แท้50บาทต่อเดือนสาวก Tech Adopt 150บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ VVIP 750บาทต่อเดือน VVIP พี่ก็เราก็ตั้งไปงั้นแหละนะครับตั้งไปงั้นแหละนะครับเผื่อฟุบมีใครมาสมัครสมาชิกนะครับ นะก็การที่มีคนเข้ามาดูตรงนี้ความรู้ที่ให้บางทีของฟรีเขามองข้ามไงนะครับพอเป็นเมมเบอร์พี่ถ่ายทอดในนั้นพี่ก็คนที่เขาเห็นค่าเขาก็หมายถึงเห็นค่าที่ว่าสนับสนุนแล้วเขาได้เรียนด้วยนะเขาก็ยอมจ่ายนะครับพี่รักเองก็จ่ายเรียนนะครับคอร์สที่พี่สนใจพี่ก็จ่ายเรียนนะครับคอร์สนั่นโน่นนี่แทนที่จะไปเรียนเยอะๆไปเรียนกับคนที่เก่งๆ นะครับปาร์ตเดียวเขาอธิบายเราโอ้โฮมันทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลานะครับโอเค5ทุ่มแล้วนะครับผมไลฟ์มา1ชั่วโมงกว่าไม่น่าเชื่อผมพูดได้โอเคครับขอบคุณมากที่ติดตามเจอกันในครั้งต่อไปนะครับซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ว่านะครับถ้าอยากให้คุยเรื่องอะไรมีคนนะครับโพสต์เยอะๆนะครับจริงๆตอบคำถามจากพวกเรามาโพสต์ในแต่ละคลิปผมก็รู้สึกว่ามันก็ได้ความรู้นะครับเดี๋ยวอาจจะหาหัวข้อลักษณะอย่างเงี้ยมาเป็นต้นเชื้อในการเริ่มคุยดีกว่าเพราะผมเองก็ไม่รู้จะเริ่มที่หัวข้ออะไรบางทีนะครับถ้าฟังแล้วนะครับทุกท่านเห็นว่ามีหัวข้ออะไรโยนมาก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยว่ากันโอเคครับเจอกันในครั้งหน้าสวัสดีครับทุกคนขอให้หลับฝันดีแล้วก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้ฝุ่นเยอะบ๊ายบายครับ